ำนาลายฮาเลลูยาอนงมีกำเบียกปะเทียมโบยปามหายสบีกันนมินทั้งคัสโกเซปะเทียมโบยปากันคริฟาบูนักันโดดีดูตนะโบยปาไบเบิลซอนนักและฟิลเฟียนักอากุมลีนักทรงทรงลอยตีอินดักกันพันเตอร์โคจากปากันนิลมจะจนนิทุมนิจานอินนิเห็นนิเดียงกันสปีกเกอร์เตปฏิพังอินโบยปากันจนมีเบียเตปะเทียนคริฟาบูจงนิโบยปากันนิทอกปีไงเตียกันรัวอีปะเทียมโบยปานัสลับปันหิจงนังมันหังชินลังมังกรนะโบยปากันจานต่างริมีจงโบยปาดูจานจานเทียงอดีตเทียงคราวนังมันนี่กันเตลปีทานเขาตีอินกันจางกันใจจงดกุเทียงชงมันทันบุญกันโบยปาจิสุมินทากันจำปาเทียนเสร็จเชิญเป็นจงกันนิลมสิเลกุดแบงบุญสปีกเกอร์สมเรียวสิโลมาเปทานหลายโรยนัวจอมเปียกสุฮาร์ปักมิเซจอมเปียกตักจอมเปียกตูทางจงฮาร์ง่ายมีทางระบาดจะมิดเฮียกูตกมากระเสลนมิดกูอาคันเดียนักกันให้เดียปะเตนหาหลายสิขอชงเงินกูเรากันจะรวมหาหลายเสร็จแล้วทุกโจดาลีนักกันจะหาหลายดาลทุมนักประคัดดินดาลีนักซ้อมทุมเลยประคัดเตียงขันโปนี่เทียมเจ้าเตอร์นักเทียมเจ้าเตอร์สีนักเฮยิสุคริซุมนักทองลองอินซีที่มีค่ะอาการโจมเปียกมาค่ะอรุณเวนมิจุเซและมาสาเดวะขันกาลตีเป็นมิครีฟาบุปอลค่ะนั่นสีหนึ่งเฮวันเจ้าทานมนุนั่นมาเฮทองทบียบักกินเทียมเจ้าตระบินสีวันชิมนาวันชิมขันวันเจ้าอับรามนั้นผู้ปาฮีที่วันโจรเปียกนะอับรามค่ะโนเบียสานอารักมิสีจุปาจูโนเบียลาวินโนเบียจูลาวินเทียมเจ้าตระรักสีที่มีการวันชิมนัวโนเบียสีนิงค่ะวันชิมโนเบียตักจูกันสีดิ้งกันลังเตอร์ชัดสนากันเปียกมีกันเต็มโจนตูทองกันสาตูโจนดองนักกันมันชิมมีโจที่โนเบียฮีตักโจนเวลไงนักอารัดนักลายกันติบลำกันติบตัวตุเซจูเวลไงนักกันเปตุโจยิสุคริกาเซจูงานโนเบียอุกนักตั้งะสัลซีนักกันตีเลายิสุคริมังอินกันนิโจเทียมเจ้าเตอร์กันสัจงที่มีค่าดาวทุมนักขันตูสิงะกันชิบมีปีกินกันใจมีโจเซจูนมันเปชิจูดาวทุมนักจูกันชิมจังค่ะโนเบียนิจุนโซลกันพอดจนวันที่จูกันคลินทุ่งลุติกะโนเบียนี่หลังเต็มจูนังมาเลกมาฮีอัตลามจิงโลมีโนเบียจูคอโลมีบัวมีเตียโซลพอดที่ต้องมีจุดกันเสกาลตีปลีนักมันพันติกาจนเวลไงนักนี่เห็นเทียมเจ้าตระนักอาการทลัดนักค่ะอัชวะปีมีค่ะปอนี่จนวันชิมทานไลจูจองอาจนอเปริเดงมิโซเทียมเจ้าตระนักโซยิสุคริซุมนักทองลองอินสกาวที่มีค่ะปอนี่จนปลีนักสงอาอวันเปตระชิริไลที่เปตระริไลที่มีค่ะฮิกาหินกันเจ้าดึงมิจูเสปอนี่ซุมดูนาจูโนเบียตังอาสัลอันสติลาวปัจเจียนนี้อจอมมีฟ้าปาเลฟ้านูอันสจังเตียอเฟียนเตอร์ชับครีตและนักเรียนเล่ทราวลักสองทองอิน
ซุมตุนานิปะเทียนเฮในเนียมเต็นหอยกมนักอันเงยอาบากะปาเตียล้อมนักอินอันเอาจุจ้าพงจุลินตัวมีทิลอะกีร์ชันจูสราวสัลตันนักอะกีร์ชันบรรทุกสีที่มีค่าปอนี่เห็นวันชิมิจูอาศัยจุรงะกีร์ชันออกทาโลกีร์ชันอาจุนจูพงจุลีทิลโปลาหินสัลตันค่ะสังหาที่มีค่าปอนี่ชิมิจูอาศัยที่กาเห็นปลีนักประคัดเดินใส่ขัดเดียงกำมันจะอุมาสาลายจัวจนฟ้าป่าสีดักปุ่มปากเปิดลายนักเลยไอแซคเลอิสมาลตาชุนนักินอัชวกมีเบียนานีเทียมเจ้าเตอร์นักจูซุมนักทองอินเวลไงนักอินอาศัยโนเบียจุลนักอินอาศัยเลวที่ข้าเฟกเตอินโปนี่จนหลังเตอร์มีข้ากันมุทานลายอามาสดากันอับราฮัมตาชุนนักหลักสังอตูตานาหินวันกันวันเจ้าทานตะกะขันฟาซีนักเฮเปตายขันไอแซคเอสเมลที่เป็นตุกข้าตาชุนนักวันมังริลาที่มีสองคายกะหินวันชิมตากระตุฟอนประคัดนักเห็นประสรีนักเทียงกันเจ้าตะกะหินยูดามีกันสีบรรทุกินโนเบียตังะคำมีนักเชียสีนักินเวลไงนักตั้งอ่ะฟ้าป่าสีนักเจ้าเปกมีอ่ะกันปุยลิงจังอุปาสินหัวนักเชลียวะกีร์ทันจูสุลัมอันไงเล่าที่มีเด็กครับพวกนี้กันโจมเปียกกำมันเจ้าตะกะนักเชียเลสัลตาชุนนักเลมันนักค่ะประคันนักจนกันผู้มีจูเสพวกนี้ชิมิจูเราโจตูดิงคาที่นักเชียอาศัยชงจูทิลเวียที่อังเกตูสกุลมันเสโลสัลบันตุกินตัวอาศัยที่ US รามามีสังกัดจุดหมายที่เฟียงไง US รามกันสานาจุดหมายที่เฟียงเดียวเราเดี๋ยวเบีย US รามาเห็นประคัดขัดปุยติงเตียอันรัวมีค่ากุมจิตดาสิค่ากุมเลเรียดแต่ก็กอร์บาจุมามตุกาอุปริกันได้เราติกาขันหารงานมีค่าเสจนเราเปกติกาขันฮิการัมตะโพลาจนอากุมฮิซาขันเปกเสเจ้าข้อเสมูที่มีเตเตขาและเราเจ้าตูอันติติกาขันเราเจ้าดิงคาที่งักเชียสีชงนี้ที่ชิมดูมิโจเราเจ้าตูนัสนาเต็นเราหนุ่มหลานเราข้านังโจใจมันนักกุศลเห็นใจมันอมริเลวที่มีค่าชิมดูมิโจเสและสมัยเสลอยกาเห็นโพนิตาชุนาลักดูมิโจค่าวันตาชุนาวันชิมดูมิโจค่าจูดามีพุ่นโพนะนั่นมาเฮโนเบียตังะคำมีนักเชียเป็นตุกนันสิทีจุดวังอาจุนฮีนักเชียเฮเวลไงนักตังะฟ้าป่าสีนักเจ้าโวเปกมีนั่นนี่จุดนั้นสิและปฏิบันลังเตอร์เราเจ้านักสนาเต็นประคัดโจเรามูริโลมีสมัยเสลอประคัดขัดโจเวลไงนักต่างขันฟ้าป่าสีนักเปกกันสิเครียดจนฟ้าป่าสีนักเปกกันสิติกาขันกันนิโจกันปุยลิงจังจุดเราจงปุยลิงมีเราเจ้าจังมีเราเจ้าดูสมีฟ้าป่าเดียมุนาเดียมีนิจนเรามูริโลมีหักเชียบรรทุกขันวักกัลทานจุดเดียมุนาวุ้มทานข้าอาศัยเขาเล่าที่มีข้าพอนี้อาชิมดูมิจูอาศัยฟอนจุดว่าจนปลีเลปังงานนักการพอนี้ชิมมิจูเราโจตูนะสัลซีนักอินลวดนักที่มีข้าสมันเสโลจานจูอหุมผักตกะปะเทียนนี้อฟปาข้าอรุณทะนูชงขันอหุงชวกีจูดามีโนเบียตังะขันจูโนเบียตังอีมีนาข้าลวดเตอร์ออกเลกันนิข้าปัจเจียนฟ้าอีจันเตอร์ออกจากขันสีที่กาหินโปนิชิมิจูข้าอาจารย์พันติกะฟ้าป่าจูเปกกันสัจงีจูฟ้าป่าท่าโนชันมีจูเจดสีที่อาจนกันมาฮีโนเบียตังอินลวดเตอร์ดิงะขันฟ้าป่าจูเปกอสีนักจุดว่าจนฟ้าป่าเปกกันซุบติกาจนจูฟ้าป่าอี
ฟ้าสีนักปะเทียนฟ้าอีจันเตอร์ออกจากหินยิสุคริสต์ท่ามีรักษีที่มีค่าฮิกาหินกาลตีเป็นมีคริฟ้าบูสนาหินทองทบยาฮีชิมทานฮาข้าจะวูจอมเปียกตุมันลูปอเนี่ยจอมเปียกมีค่าซุมออกหลักตักสลาวเจรวาตีอาจนข้าเกจูโนบิยากกีร์ทานไลตีอาจนเราเจ้าตูดินมุนนั่นเจ้าทานไลเราเจ้าตูดิ่งข้านักเชียสีชงโจเจมันเราข้าอ่างาริลาวีตีอามาตาสกุมันเซโลตีสัลบรรทุกินตัวสีตีอามานักอุปาโปนิขันฮิวิอาเตข้าอันโตเรลเวียร์อามาจุงักเสียสิลงอารมณ์กงให้เป็นไรใจมันใจโคนักนี่เราสมัยเสลอที่ยิสุคริยาอุมิโจฟ้าป่าสีนักฟันูสีนักนั้นหูตะกะนั่นนี่โจปุยติงมีนั่นสิจูปุยติงมีดินหูน่าเกาดิงมีข้านักชาบันตุกินจุนกัลทานอกทาลูเตียอัชมีจุนหัวจุนยิสุคริฮีเจรวาดักันสินะทาสีเตียจุนตียิสุคริโจจูโนเบียตังอินกันลวดข้อนักงาเลฟ้าป่าปะเทียนฟ้าป่าอีจันทร์นักสังขันอาศัยที่มีข้าให้กาหินตาชุนนักอินอันมันกันชิมมิจูอาศัยจนปลุกนักเลยประสุยนักเทียมมาจนฟาสีนักะลบนักข้าอันมันชิมปะเทียนฟ้านั้นสิจาขันปะเทียนนี้ฟ้าป่าสราวจูนั่นลงชุงอรุณทาอีจูสราวนี้จุนกะปาตีนอ้าวจูจ้าสัลนัสติโลฟ้านั้นสัจังจูนปะเทียนฟ้านั้นสัจังจ้าปะเทียนทองอินเราโจตูซองนั่นสีที่มีค่าอีการอันบันลังแต่ดูมิจูเสประคัดนักอินประสรินักเตียงค่ะกำมันเจ้าตะกะขันจูดามีพื้นพุ่งลำชงฮีจูโนเบียตังจูเราโจตูสิดิงะอังหากมีงักเชียบรรทุกนั่นสิสมัยเสลอครีนั่นจุมีจูครีนี่อากันเปกมีลวดหนักชงกันอุมาจุนตีอปุยติงมีจุมตูปะเทียนฟ้าป่าเราโจตูมูตูอาศัยที่มีค่ามุขสิจุรวาจุนปุยตินหนักตุข้านั่นทีมหาวขัดเลยสิมาจุนโนเบียดังจุลฮิจูคราวเลยชิมละตักสเลมันอาหินนักเชียจุดพุ่งนี่นั่นเชียมีค่าสิสมันเสลอกันนี่จูปุยติงมีเสดิงะปะเทียนฟ้าป่ายิสุคริทองอินปะเทียนฟ้าเตียอากันโกอีกันมาจงจูปะเทียนค่ะกะป้าเตียกันตีคอจูจ้าจุนตีกันนี่จูสัลกันสติโลใจสัลดากันสติโลโนเบียตังเยอูมีงักเชียบรรทุกข้าสัลกันสติโลกันนี่จูฟ้ากันสัจังเฮาฟ้าปะเทียนฟ้ากันสัจังจูนปะเทียนฟ้ากันเสียจูนปะเทียนทองอินเราจะดูสองข้ากันสีที่มีค่าอีกาหินประคันนักอินประสุรินักแต่งหินเจนักเบกเราจะดูที่มีงักเชียเลปุยติงมีอินอากันตาชุนี้ฮิงักเชียข้าจูโนเบียตังอามีบรรทุกินชิบีฮิปุยติงมีข้าจูยิสุคริตังอาปะเทียนฟ้าสีนักอามูมีอินฮิเป็นนิเตอวันเทนอีฮิกาหินอากันโจมเปียกมิจูอาเซปอลนี่ใจได้ชิมจัวมาปอลนี่ใจได้ชิมจัวมาเทียมเจ้าหนักกองขาอากันโจมเปียกจัวมาสกอลโมเดจูอาจุนตาชุนนักเตะขาวันชิมจัวมาอับราฮัมกองชิมโนเบียกองชิมตูจูเราโจตูกองเฮเปไลน์วันกันเฟียดมิจูเซเราโจตูตักจูปะเทียนนิทามีฟ้าป่ายิสุคริสซุมีปะเทียนฟ้าสีนักขาจูตักจุนกันมาดีร์มุนสดิ่งมิจูเซจูเซลวีโนเบียตั้งกันกีร์ทันลาติมิจูโนเบียสัลละสี
เราเจ้าริเรามีหักเสียบรรทุกปุยติงเรามีเดียมหุ่นขาเสจุรวงชวนกันดิโจปุยติงมีเดียมหุ่นเดียมมีกันเสเจรวงยิสุคริซุมนักทองอินเทียมเจ้าเตอร์มีกันเสจังรวงขันสีที่มีข้าฮิกาหินกันหุ่นมีโจอาเสโจนับเป็นมีโจปริยัดกันปะไลขัดนากาหันเสgentleมีนันสีบรรทุกินที่ปัจจัยฟ้าป่านันสีนักทองอินนันนี่เป็ดไลนักเทอร์นี่ปุยลินนักชวดเตอร์เชียสัลเบียกนักชงอินนัลลวดจังนอลเบียจุลินสัลอะเกียร์ชันจูอดีกเลวมีสีที่มีค่าอาบันเปริมิจูอาเซอตุนายกันให้บรรทุกินประคันนักปัสรีนักเตียงขันข้ายูดามีฟุตบอลนอลเบียนันนุมาจนหักเชาบรรทุกนัสีที่มีค่าอตุปัสรีนักกินปัสรีขันนักกันจนgentle Paul นั่นนี่ยิสุคริสต์นั่นซูมาจุนปะเทียนฟ้าป่าสีนักทองอินนั่นนี่เป็ดไตนักเทอร์นี่ขันปุยลินนักข้าอัชวะเตอร์ที่มีข้าฮิกาหินกันมุมิโจเซลานาจุนปะเทียนข้านั่นนักขันเล่าที่จุจ้าปะเทียนสโลมิทิลสัลข้านั่นรักสีที่ปะเทียนเทโลบีทิลสัลข้ากันรักสีสมันเซโลตูจูปะเทียนจูนั่นหัลจังอตูจูปะเทียนนี้อันหัลนากติเดียวออกตูสีจูจ้าเจตินดาข้าอเดรทอมมิเลสันอัตไลโลมีทราวนาเลยะขันอิเมลทานันดูเจจาดาอันสัลซีอินอลทันจูนันดูที่มีกายกาหินบิฮัลนักินอมันชิมิโจเซgentle มีพูนนาสนะเบียอวันชิมติกาจนข้าจูดามีพูนนาโจนันนี่โจโนเบียต่างกันนั่นนุมาจนหักเชียเป็นตรงนั้นสิมาเบลเตดึงกันเสลาปุยทิ้งคริทองอินเทียมเจ้าตระหนักมีกันสิจูต่างกันดึงกันสิ gentle มีนะนันนี่ซองอาสานาจนปัจเจียนหินนันนักขันเล่าเตจูรัวจนปัจเจียนเสลามีทิลบอลข้านันรักเบียกเอติจูท้ายเสลนั่นสิติสมัยเสลาปะเทียนนั่นสิปะเทียนนั้นทิ้งนั่นจังอาจุนทีจูบรรทุกเสลตานักต่างทิลนั่นรักเบียกตนมีต่างอาจุนตีออกนั่นเสลาทีใจจ่าดาอันสัลซีอินอลทันจูนันดูที่มีค่าปอนิบัตักเตนchallenge ตัวท่านนามีนาจูอาศัยฮิกาหินปฏินักกำมันเจ้าตะกะใจตะกันหูที่อาจนประคัดนักเราเจ้าตูอินยูดามีพุนปอลข้าตาชุนักเปกปนินักจุนใจดาเปกท่านเซลข้าgentle มีพุนปอลนั่นนี่โจปะเทียนนักเทลกันไทยเป็นตัวเกณฑ์เบียกำชุนนั้นจะว่าจนยูดามีพุนปอลิปะเทียนมีพุนซีที่อารักอีวังมีพุนเสอปองกัมปอลจันดันมีพุนปอลข้าปะเทียนไงเรามีปะเทียนไทยเรามีที่อาขันรักชิมข้าเสแต่ฮิกาหินปะขันนักหินปะสรีนักที่อาขันปอนี่ยูดามีพุนปอลสนาเราโจตัวสิดาชิมหนูอาขันที่การปริยัติดักหินกำมันเจ้าท่านที่กาจนgentle มีพุนปอลสนาขันปะเทขัดที่อากันเจ้ามิโซข้าเฮาสัลดานเสอาศัยเขาอาสานาจุนทิลนาฮีปะเทียนนั้นไทยรัวทิลสัลนั้นรักเสสมัยสลบปะเทียนนั้นไทยนูจูบรรทุกกาหินเกียร์ทันดึงนั้นสลาวดูดึงนั้นสลาวมักขัดจูอัฐาเรามีอเดรทอมเดียวมีสานตายเรามีไปสกาวจูที่มีค่าบัตักเตนโปนี่จนอวันชิมทานจนประชานักเลยประเทศขัดนักนิทยังคุณสัตยังคุณจันทยังคุณกุมเทียงคุณตีอุลค่านั่นมังเลยมาขาดgentleมีปอลขาชิมมีนะคะเสเลยกันมาตรงนั้นทุกมังกันมังเขาจานน่ะเบเอเวนเจลิสปอลนี่ขันนั่นนี่ฮีนี่นั่นที่ร้องอ่ะยิสุคริสต์นี่ชิมที่เราที่มีค่ามาฮิซอนตัวอันเดจอลวิสโจมาขาเสเลยสบันเสลอฮิกาเห็นกันไทยดิ้งมิจูgentle มีฟุตบอลจูปะเทียนไทยเราอีอันดักอุลมีนีปอลค่ะปอลนี่ชิมดูมิเสกันนี่จูปะเทียนกันไทยรวงอ่ะปะเทียนเบียกนักขัน
มัวไงเดียวเสฮิติเตวันเตเสเบรเบีย Mother's Day มัว Father's Day มัวมาขัดไทยนักที่มีการปฏิเทียนไทยบุกันตัวอันนี้จันทร์ปอลซูนี่เที่ยงคุณสัตเที่ยงคุณจันเที่ยงคุณที่มีจูปฏิเทียนรักไทยลานี้สัลซีนักทิลสัลซีนักอันดักต่างเลี้ยวอันตุดินข้าพอนี่เชื่อมีจูเสใครข้ากันพันธุ์กะนั่นใจฮาร์ลังมังอินกระจวนมีเวียเตข้าปักปลองะนั่นจันเตอร์สวลไลที่กระพังเก้าที่ปอลฮีบัตตักเตอินเทียมเจ้าตระหนักของอชิมปาอินใจดักกันหูลังมังที่อาจนอามาเลครีฟ้าบุกันลักกะอันเปรตลายหนักอันโดดหนักเตะข้าอันโนหนักเตะข้าอันลังเตะตอนแต่ทุกคนมันเรียนมีสองคำมันเรียนมันอุโลนั่นใจฮาร์ลังมังอินกระจวนมีเวียเตะข้าปักปลงะนั่นจันทร์สวลที่กระพังเก้าที่มีอันโหลจ่อมามีนัสจุข้าทองทะเบียนทางกันนุนนักเปกินทองทะเบียนทางกันปุ่มกันเปทองทะเบียนทางเซมนักฟุ้นกันตองฮีทองทะเบียนชิมนึงหินฮีเวียแต่กันปุ่มเปกมีฮีอัลลักกาเสสวลายปักปลองเสสวลายเตียกระพังฮีจุรงอาจุนฮีกันชิมมีฮีเทียมเจ้าเตอร์นักซูซุ่มนักทองอินจีสุคริซุ่มนักทองอินสักเก้าที่มีฮีเฟียงเตนันนัลลีหลังเลี้ยวสัลซีนักชุงะนันตันตีนักฮาโลยูดามีพุ่มบอลชิมเลวจนนอร์เบียตั้งสัลซีนักนันตันตีนักฮาโลจันทัลมีทิลนักเบียกมีตั้งสัลซีนักนันตันตีนักฮาโลนันนิจูมีลวดมีนัสินักฮาเทอุโลเกยมากเรียนทวนมีทองตะเบียทางการกายพุ่มเปกมีเวียลเตหีปักปลองสินักฮาโลนันฮีกันดุเปียกเกาหน้าที่มีฮีอันโอลนักจูอีกาหินกันผู้มีจูอาศัยจุนประเทศนี้นักอินปกุลนักเตียงจุนตุนัยกัจฉมันตุกินกาลตีเป็นมีคริฟาบุษนะพอนี้อวันโนลนักพอข้ากันหูจุนหัวพอนี้กาลตีมีสนะพาสตอร์ดินมูลินอันโอลฮะลานีอันดักโดดนักเลยอันดักเจ้าลานนักฮะอัฐิตระนะอามาเรามีโจมเพียงทางนานี้เบตักเฮอันนี้สัตว์เตอร์ไหนอันหลักะเรียนตัวนักจูปักปลองสิเขาเมนที่อลุงเรอทิตุกนักข้าปอนี่อลังเตอร์มีข้ากันมีจูอาศัยจู่ๆปะเลนี่นักินปะกูลนักเตียงขันปอลอลุงเรอทินักเตวันชิมมีข้ากันหูไม่ก็มันเรียนมันละมันง่ายในกุศิกูเลกันเอาหน้าเกี่ยมาบรรทุกขาซิวเตียกันโนลนากันโนลนาขาชิมจังเกี่ยจงนั่นมาบรรทุกปีก็เสวจูกระจุงะชัดเล่าหนักนั่นตัวมีใจมันอมเล่าใจดวงอาดะทองชาคากระรักอินชิมนาติจูนั่นงั้นกระโดดจ่าปีอาศัยขาสบัดเซโลใจเรโลอินนั่นรักกะเล่าอีอดอนซองนันรักกระดอนโลกับปุ่มซาตุนินคานันซาทิลฮาร์รักสินาอินปัทยานวันจงมีบรรทุกินนันรักกระเจ้าลานคริสยิสุบรรทุกนันรักกระเจ้าลานนันรักอิลอมตุกกูขาตาอตุฮีนันใจดาดีไม่จะพอที่ไลมีเสียหลอกลอดไม่บาบิลจะเลดมีเลดตูอธิมนักเตะมาขจรนะหลังโซจานในบาบิลใจอวันลิงเลวนะเลดนักเตะเซปีเลวนะบรรทุกขันอันเทียมนักโซไม่จนเตะให้เจ้าล้อนั่นรักอิลอมตุกโกขตาอตุฮีนั่นใจดาที่บักขันอวันชอนสเขาเสลอจูตีนั่นมิดมูมันนั่นรักอีกค่อยง่ายนั่นรักกะเปกงาจู่ๆเกี่ยมาชิมนี่ก็ชิมงำจู่ๆเบียตักกันชิมนาหลวงะนันรากษัตริย์โมมิดังฮีนันจาอันจังไงกูอาศนาอินอันนี้ติดมิจูทาโลเกี่ยมาเลนันมาคาเทนีนั่นมาข้าอันมาเลยลองอี
จันเตอร์ขาอันดูตั้งไงฮีตินมีอัฐดาจุอัฐานั่นสินีก็ลงอ่ะสโลอินอาจุงซาลินฐากระโดดมีกฟ้าเลนหานาวเงินฟ้านั่นจะกระอิงทันหอยนั่นชงอีคริสซีนิงอมพลานเป่าจูกระอิงจุงซาลเกาไลอตูเตียหินนั่นสินะให้มินนั่นจงอีกลุงพุทธีเช่งโคให้เสลอกกให้ดูดานั่นกองอาหินกลุงเรอเทยเกากาลตีเป็นมีครีฟาบูปอลจงอาโดดนักมาจนอันมานีทองทบีอารักชิมเลียวอีอามาปอลจงอันเชียมีอันโดดนักจงขันซุ่มเล่าอินเล่านักฮะปอลนี่เฮบันตุกนอนนักแต่ขันปะตาเตนชิมปอลจะกวดกันเรียตัวใดที่บันตุกเตะกันหูโดนละอันนี้จะเบียดตักอัชิมปะขันไอโนลเทียมเป็นอันโดนนักเตะข้าอาจารย์เลี้ยวกันโดนนักเตะข้าพิลาอุเมฮิตินเปกันนักตีข้าฮิตินเปกันนักเลี้ยงตีข้าฮิตินเปกันนักล้มตีข้าที่มีเตะข้าอันมันเทเตอร์ฐานแรงมั่งและให้เราอุโลตุโจอาจุนเทียมเจ้าเตอร์นักกองข้าตกอรุณเวนกุศลสมัยสละจูชิมไปอินตกข้าฮิเทียมเจ้าเตอร์นักทองทะเบียนนั้นสินะรักรัตนักกองเล่เจตินนักจุงะนั้นนักโดดนักฮิการเลมังอาจุนเจนัสินั้นมิทีดีคอยกสินะมันนั่นเปกกำลาที่ลุกกินกันซุ่มหาทีไก่มาจองนี่หินนั่นจุงะโดนนักตักฮีกันไงนาทีสมัยเซลล์ทีตูจูเชี่ยวขัดสาปนิคันนั่นมาพอลเลยไก่มาค่ะเทนเตอร์ค่ะกันดูอันนี้ติดมีฮีทิลทาเซลล์จุนว่าจุนซุลเตอร์กันดูท่าเราที่มีค่ะ personal appeal กันทีละจูอันมาปุ่มปากโดนหนักเลยอันเด็ดเล็กชันหนักเลยอัลานีทองทะเบียอันสินะรักชิมเลียวอีอันนักอิลบตุกีอันนักเจ้าลานลุงลมนักเวียเตมังงินโปนิชนข้ากัดชิมมีอดิกมิสีนันจาสีทิลทาสีมานมีสีที่มีกองข้าบัตักเตอินฮิกาหินโนนักฮีอังเงยที่มีข้ากันหูมิโซอาเซตัวไหนก็มันเรียลมีอาคันโนเบียพงซุลนักนี้โปเลกาลตีเป็งอีอโดดมีหอยเลจูอเทนนาเจรวันที่จะโนเบียซุลดิงอาคันสซาเชียวคันนี้อันดักโจเปียกติกาโปลิชิมิโซฮินาโปรัวนักทาลเวอากันเทนตุซีเอติakan satter tu sieti chucha nobia ni puitlin nak le aman mi ape kholo makanมันเป็ดลายเขาหมอโนเบียจุดดิ้งที่อาจจะเปียกตัวโพลิเจดันชัวเตอร์เทนนักชัวเตอร์ตัวเดียวกันชิมจังค่ะโนเบียจูปุ่มคัสซีนาอเปเบลโลเทนนักชัวเตอร์สมัยนั้นครีตัวฟ้าป่าปะเทียนฟ้าซีนักทองกันนี่จูปุ่มขัดกันซีจูโมอตัวมันชิมทันมิจูค่ะโนเบียจูลูที่อันที่มีหารวงอาดงก็กันมาให้กันศาสตร์เป็นตุกันนุ่มฮีไอเทนกันทีมฮีจุดว่าจุดโนเบียจูนักนี่หินเจดาชัวปีเทนนักขาชัวปีปุ่มขัดกันซีนักขาอากันเปเขาเล่าโนเบียนี่ปุยตินนักเลอามันมีอเปเขาเล่าตัวไหนอะจูดามีพุนปอลนักสิมีโนเบียตั้งอุ้มมิจูนักเชียเป็นตุกสิริที่มีค่ะจุดว่าจุดโนเบียนี่ปุยตินนักเปเขาเล่าอามันมีอเปเขาเล่าใจจัดที่อะในเนียมเต็นอุ้มมีไอโดมีนักค่ะอัตเทนนาอัลลานีคริทองทะเบียรองปุ่มขัดอันดักษนักอันดักอิทธิเทียมนักอันดักอิบอบนักใจจงเวียลเตประคัดสังประคัดไอเปงำเปียกอันนั้นเปงำมีข้าอตูจูโนเบียจูตุโพลีโนเบียนั้นจูเวฮาวอันติติกะ
โนเบียรวงอ่ะขันโปเลจูกาลที่เป็นอุมิครีฟ้าบุกลกะอุมิโดดนักชิกาอาจัดเด็กบรรทุกอาสานเลียวอีในเนียมแต่ในโดดนักฮะอาสัตเตอร์นาที่มีค่าอีกาหินโบนี่อลังตระดูมิสูอาเซจนตุนัยปลายสรีปกุลเตียงกันมันเรียลมีอาคันครีชงนี้ปะเทียนคำหนักจะตักเฮไอสัตนักกัลปีดิงาอลุงอทมีรัลชันตุนานีอันนี้เลี้ยมสวยคงนาลายเลวอันนี้เล่นข้อออกสโลสนาอินครียอันช่วยตูอีลุงปุดเลเรียนตัวนักค่ะนั่นซุมออกสิกาลาตีเป็นมีซุมตุค่ะสซาปนิอันไงโมเสสโนเบียซูลฮาวที่มีสซาเลฮาวดาสิปะคัตโซฮะอามาโปลเตโปลเลโนเบียซูลฮาวมีโปลนี่จุนเทียมเจ้านักจูยิสุคริซุมนักทองเสโนเบียซูลปูสโลซุมนักเลโมเสสโนเบียกันซูลฮาวที่มีจุนหาปนีอ่ะปอนี่อวันตะชุนมีจูเจดสิข้าอาหูสซานีดานันจ่าอันนุนนักเปกินทองทุบีอาปีเดี๋ยวชิมจูมักขับปอสยานีปอลนิสินาใจดารีนทวนใจเป็นตุกตัวสันนักดาอันไงที่ข้าตัวปอนี่ลังตัดจูเกยจูตุนายกันเรียนมีเวียดเตข้าตุนายเลสีนักินไม่ดังฮีนันจ่าอันตั้งไงเขาสนาอินอันนี้ติดมิจูท้าเราเกยมาเลนันมาค่าเท่นี้นันมาค่าอันมาเลยลองอีตันเตอร์ค่าอันดูค่ะอันลุงพุทธมันเราเกยกลุงพุทธจูยิสุคริทองทบีอาชิมซีจูมังอินปุ่มขัดสีนักค่ะฟาสีนักกันหูมีปุยลินนักค่ะสักเขาสมัยเสลอจอมเปียกดูดังปอลชูเซลซีกันมาปอลอีเทนนักนั่นมาจุงอาหินอันตัวมีโดนหนักตะคีเกยมานี่ก็ตัวมีทุกสโลที่มีค่าอาชิมดูมีจูเซปักใส่กว่านักกันกระโดดมีกระฟ้าเลยหน้าทีนาวงันฟ้านั่นจะกระอิงทันหอยทีนั่นชงนี้ครีซีนิงอมพลานเป่าจูกอิงสงสารเกาลายมาค่ะปอลโดนหนักจูเสจุดได้สร้างขึ้นที่มิสลาปอลิชนอันพุ่งลำกงลงอันด้วยใจตุกินนักกะเลที่เป็นกุมิครีฟ้าปอลฮีครีมุยซ้ำกันหนักเลยพุยกิงหนักเลยอันกะลายอันเดียร์โคลายตีเทียงฮีอันรวดเล็มเราสมัสลปอลนี่ชนมาค่ะบักฮีอารวามิจูเซข้านั่นก็มาเห็นกัลลุงเรอเทยบักเกาฮิโอที่มีข้าปอนี่เฟียงเตนชิมนาจุดที่กาจุนเจดากาลตีเป็นกุมบิครีฟ้าปอนี่รัวฮาเจดานรัวอะไรที่อาจุนอันสซาเลกองอันรัวจังละโอเคโนเบียเลยกันจอมเปียกตูสซาเลหิโมกันโดดเดียวกันจ่าหินไอปุ่มเปเดียวมีเรียนจวนเดียวมีสีที่มีเล่โปลฮิดาซีที่มีจวนถ่ายจังละนั่นมันหูเขาโมโปลฮีเทียมบักกันที่เลี้ยงมังมีนาบักขัดจูปุ่มปักโดนนักวันลังเตอร์ปะขันข้าคัดเลยอันจอมเปียกตูนาเลเกยมาฮีมันจอยมันกันถ่ายที่กูนั่นมาสังเกตจูจุงซาลไอปุ่มเปนั่นมามันฮีกระจาเสียจนนั่นโดนนักอย่างนั้นตุกนั่นมิที่ค่อยอินเปกมันอ่ะนั่นก็เปกงามลายเดียเกจุกันสุ่มนะชัดลุกกันกันละกะโดนนักปุ่มเปกนักเวียลเตฮีนั่นหูคัดเลยเตวันเจ้านิกุช่วยวันไทยนิกุที่มีค่าฮิกาเฮนโปนิชนอาวันลังเตอร์ทานมิโซอาเซจุนหัวจุนโปลี
เรนักปกุลเลประคัดดินซ้อมทุ่มเลประคัดเลยอะอากันกัลปิธานดาลีนักขันอดองนางาโปลีฮากาเลสาระตัวเบียคาเบียกับนักปนิสราวเลตาชุนนักอามันฮากานีสนายต่างเลนอลเบียตังอีสัลซีนักคาไอโออีสารานีปะเทียนเบียกับนักเลลวดนักคาอลังเตอร์คริซุมตุนาจูจงเลยเยรูซาเล็มตาอันซีไอแซคเบนตุกินเบียกับนักฟ้าอันซีมาคากาปกุลเลปะขัดินซ้อมทุ่มเลปะขัดตากันพูดถึงมิจูเสเลฮิกาหินสเลนีอินอวันชิมทานมิคาอันสซาเลตาชุนนักคาเสสซาเลปนิคาอวันมุเตอร์มินาคาเสโจนอตัวโจนกุลเลขาดินอดอกนักเตียงอจนตาชุดักวันหลักทานฮากาเลสาระอันนุนักินตาชุนักวันหลักทานมิจูอาเซกุลเลขาดินซ้อมทุ่มเลปะคัดฮีเฮติหินอมูรูปีฮีกับมันเรลัยเรดาชิมเตียจนโปลีอับราฮัมเลอนุปีปนิเลอัฟปาปนิเฮอันนี้ตอนมีฮาร์นักนะคะตาชุนนักินเฟียนเตอร์นักเปกนาอีพุงลำจุลนะคะอดองนักอัลมาค่ะกุลเลขัดอินสมทุมขัดยังกันวันมุมิโจอาเซเบียกำจุนค่ะอามันนี่โปลนี่อลังเตอร์มิโจเวลไงนักเลนอลเบียติมีทิลปนีฮีกันนุนนักพงนิ่งเต็นอันนิงจังอินอันตีเขาโลมีโลที่มีสิอบิกินโมเสสนอลเบียจูโสดอัศจังนักของปอนี้อาชิมเจรงอาดานอลเบียของเฮียวันเปะเลงมังอาชิมเลงมังที่อาจนนอลเบียรวงะเทียมเจ้าเตอร์สโลที่มีค่าอตุยกาลตีเป็นมีครีฟาโปลค่ะจูโนเบียจุดนักเลยะขันกันจุนขาโมที่อันจั่วมารวงะขันมาค่ะอวันชิบเล้งมังมิจูอาเซปกุลเลปขัดดากาหินโปลนี้โนเบียอติมีนาสนะโนเบียอัลนาไลที่มีค่ะอีกการกันมุมิจูอาเซอีกการกันเป็นเรียลทานตาไลปกุลเลปขัดนักค่ะโนเบียตังอีอดูมิค่ะฮีเบียฮีอินฮัลนิกนานิงตีโนเบียนี่อัจฉมิค่ะนัทเทลดรามาค่ะบักค่ะอบันฮัลมิจุเซเจดานโนเบียนี่อัจฉมิเซZaidan Nolbian ni cimise. Juda Mika so sangat soal tang timose. Nolbia kong kangan nak chim chang pol ni chim mi kanan thai timo. Nolbia ni hal chang ha chu. Nolbia ni chim mi kha nan thai lo dara ti. Zaidan Nolbia ni jo chim kha. Roi lana kan chim mi pol kha. Chasar nak na. Sakalo mo? Sual pot nak na. Oh, tin lâu nak na. Oh, maka macam nun nak akan pek lâu nak na. Sakalo mo? Maka biar te chimi kanan thelo dara ti misicho. Nol biar ya di mun kanan thelo mo ti. Zindan lek ha. Hal te kain. Galati pengum mikri fa poli zindan lek ha mahi biar hal nak he. Kan fiang lau ti ben la
อ๋อมาค่ะอามาแล้ว กันชิมจังนักฮะอัจเชวขัดจูเบียฮัลตกะเละดิ้งมิจูอาศีที่เราเละดิ้งเสโพลีไอฟิยังตุกมิจูหินหาโพลีโนเบียนี่ใจดาชิมที่เราการเทดิมิคาโพลีเทจูเทกูนบุญขันฮิติหินาโพลีกัลดิ้งมิคาสักเขาเราที่อาคันจุนหัวตัวสาระเล่เวลากองจูฮากากองจูชิมลาจูกะนั้นชิมนั้นเทเราดระเล่ดักจูกันเทกูโอเคนั้นเทสมัยเซลล์ฮีเบียนเบียกันตาชุดนักกันมันหลักกันชิมด่านอะไรตีนตะกบโบนี่ชิมลาจูและฮิการมันชิมมีจูข้าโนเบียนี่ชิมิคานั้นเทเราดระอับรามนี่ฟ้าป่าปนี่อังไงนายประคัตจูสัลนูนี่อาชิมเปียกเมสีประคัตจูอัลลวดมีนูนี่อาชิมเปียกเมสีที่ยาอาทิลกับโพนี่ใจดาชิมมิสิมาค่ะอาทิลที่มีจุดใจดาสิฮัลโหลอาทิลที่มีจุดใจดาสิอาทิลที่มีฮิจิดาสีอาทิลบอสก็อาสมีค่ะกันชิมหน้าเลยไอ้โอลตุกหนึ่งจุดเราเจ้าโลอับรามนี่ฟ้าป่าปนี่ยังไงนะประคัตจูสัลนูอาชินปีนายประคัตนิจูอลวดมีนูนี่อาชินปีอักมีสีเตียไอเทียลที่สุมักไอเทียลที่มีกันใจดัสีอ่ะก็เทเขาเลยอามามีกันสิเนี่ยไอเทียจะไอเทียสักคนละทีเลยมาชิมหาวแล้วทีก็ชิมทีละแล้วไอเดียลที่มีจูโปนี่มุนขัดอะไรมีจ่าไอเชิดชันมีสจูนั่นไทยก็รู้มั้ยเบียดเบียฮิตินดโกซีเนียปานีชิมกติอาจุนใครมาสลามีปักขัดซีเนียนี่ชิมมีขักหลักก็รู้มั้ยฮิการไอเดียลอดีตกันขันโปข้าเจ้าปักขัดอะไรใจเจ้าตาเสกฮะเวลามูนักคริฟ้าบัวจันเลยฟิตินในไบเบิลจอนักกระไงอัฐาละนั่นสิเนี่ยเลยอุปปเลยดูโลกอะไรจูสิกระไงชิมนั่นละกันมามีพูนี่ปะเทียนฮีกันดูง่ายๆโดดจองกันโดดมาจนจอมเปียกนักพอลครูเซ่พอลกันห่วมอาจูบัวกันชัมบาวมีจำจู biblical literacy ที่มารานีอันทิมเล Bible ไทยนักกันเนียมตุอาไทยมีประคับปฏิจุดนั้นก็สมัยนั้นซาปีกันจอด average กัน biblical literacy กันอันเนียมตุจุดว่าตัวก็ Bible conference นั้นที่นั้นทีมตึกกายลงตุกตึกทีบีกันนั้นเตะทีโมมาค่ะคริฟ้าบุชงะ biblical literacy สันติงาจุนปะเทียนเบียขาโดฮิดินอมูรุกันค่อยเบียขาจูมาค่ะกันปะค่ะฮิดินโดสิลิงสิจูแต่กันชิบหาวอุคัดมาค่ะเสียจุนปะเทียนเบียไทยนากันทังละปะเทียนเบียไทยนากันนั้นทันลงอ่ะเรียนั้นทังละสราวเรียนั้นทังละสราวเรียทันดึงอ่ะลำปะคัดลงจู่ปะเทียนเบียใช่ถ้าจำหนักนินสราวเรียนั้นทังโคโลซูถ้าจำหนักที่มีทำซูสราวมินีอันตัวมีปะเทียนเบียชงะตัวที่มีตับปีชงะปะคัดเตสอาเชี่ยวกันเทเรามีคลากันจำลาเลยกันเวียร์ลาเทียนนันรัวจุสแล้วปะเทียนเบียค่ะเฟียงเต็นนั้นเทลงอ่ะ
zoom naga na fek line nan tlaw lai lo chupina tharau le ya than chau nak khri mui sam ken nak ti mi chu pathian bia chu pathian bia do kan chim tiga atu kan chimi thiang tharau rian tuan nak ti mi kha je chu tharau chu pathian bia kal in rian tuan lo tiga adang pi ba halok tha lo hi pathian bia lila tu kha akan jom tu akan pe tu churwa beทองทะเบียชิมตูปอนี่ขันสลาวโรเตียกันทีวีสักคนละโม่สลาวโรกันทีติกันใจดังกันชิมดูเทียมเบียอดังใจมันสลาวโรเตียใจดังปอกันชิมเบลล์จูปัจเจียนเบียลองลงฮีสลาวโรจุดว่าจนจุดสลาวโรข้าตั้มปีกันได้หาตั้มปีกันเนี่ยบาร์หาวกันเนี่ยเปกหาวกันเอทีหาวจุลองลงอ่ะปุยติงมีครีมวยสำแกงที่มีอันวยทำเป็นจวงละจุลอาชนปะเทียนยาหิดินครีฟ้าบุญนี่อันตัวมีปะเทียนยาไบเบิลจาบักจอมเปียกดิ่งฮีอาการขาปีมีฮีกับวันอวดตุกไก่มาชิมลองกระรักยังไงตุกที่มีค่ามันตุกครีฟ้าบุญตั้มปีอะมันตุกอันตัวริโลโซมันจะเชี่ยวกันจะอันดูเลี้ยมหรอไม่ปะเทียนเบียรุ่มโรชิมจูที่อากันอันดูเล่มโลจูอันตัวหิน politics นะลายมีกองนะกอรัมกองนะเจดินดาอเมริกานี่อิรันบอมมาทักตินะชิมหนึ่งล้ออเมริกูมีนั่นนุ่มลาแล้วนั่นมิที่จะพิพิธภัณฑ์นะนั่นทีละมาจนนั่นมันกูวาร์ตุกลาเสียปะทิลเทกตุกหนึ่งมาขับปอลค่ะชิมหนักมันดังเตี้ยก็สกอลโมมาขับปอลค่ะเที่ยนั่นเที่ยไงสมัยปะเทียนเบียค่ะไอเดียที่มีจูเบียกำชุนอะไรเรียในการ reference ปอลเคยเปลี่ยนดูที่เราเลยปอลค่ะยิสุคริสต์ชัดว่าขันไบเบิลจะเรียนจังเขาใจไบเบิลจะเรียนเด็ดเนี่ยไอซายาจะจวลค่ะสกอลโมแต่ปอลส่งค่ะมาขาตุยกันชิมิกันจนว่าจนยิสุคริสต์แต่ปอลปีเตอร์แต่ปอลนี่เบียกำชุนอันมันเรียลมีเช่นอันหลักที่กันตะโกใจดักกันชิมโอ้เบียกำชุนทรงฮีปะเทียนโทชวนโนมีสียิสุคริสต์เตลำกัลตูปอลชิมนี่ไปปะเทียนเบียอันดักซุมฮีตีตะโกกันชิมจุอาตุโซมาคาโปนี่ชิมิกาอาเตียลที่มีค่าโอ้เบียกำชุนทรงไปโปนี่ปะเทียนเบียปะเทียนโทชวนโนมีอันดักซิเซียค่ะวันหลังเตอร์มิสโอยเล่เตียอาเตียลตีสัลนูนีอาริมเปียกมีฟ้าป่าจูหอยพุงหนึ่งเจียวะชินมีสีสมาเซโลอลวดมีนูนีอาริมเปียกมีจูปะเทียนเบียกำนักทองอินชินมีสีอันวันจ่อยจังกันทีละจูอารัมปีข้าจ่อยอันวันรวมทั่วมาจังตุนัยกันชิมบันตุกินฮากาเลสาระก็เซระก็ขาอันวันชิมจังกุลเลขัดอันวันเรียบยาอันวันฮัลนาจัวจุนอับราฮัมกองขาอันวันชิมจังอับราฮัมกองขาอันวันชิมจังอับราฮัมนี่ขันเจนาตีตีฟ้าป่าปฏิไงตีไอแซคเลอิสมาเอลที่มีค่าไงตีสกอลโมจุดหาจูนูปนินชวกสกอลโมเลหิกาหินลวดมีนูเขาจะสิสารายชวกอันนี้จูสัลฮากาสกอลโมค่ะตาชุนนักเป็นหลักสังสุฮีตาชุนนักกิเจรวงตาลักเจกองชิมดิ้งตาลักโนเบียกงโมอะตุฮีเจดาเจกงนักกันชิมจัวมาเจติเดเบียกำทะเลโอ้เวลาค่ะล้างอากปอแล้วเทก็ลงมา
ลาไปประคัตเตโซโลสักกันเทียมเรานี่จะควายราคาชิมไปไหมนั่นชิมก็เป็นเทคเขาเราประคัตนี่มันอะโอ้เทียมเจ้าเตอร์นักกองตกันชิมจูเทียมเจ้าเตอร์นักกองกันชิมเมียคันตะโกจูยิสุครีซุมนักทองสักเกาที่มีตะโกปนิตเตปียจวมาจูเตเตปียนักขันอับรากองชิตุยอับราฮัมเล่ซาราเล่หากกองชิมินโดอวันเอลิลาจูนั่นเฟียงละโมไบเบิลนั่นเรียกที่กันจูว่า context ที่บรางนี่งู context ค่ะมาขับพิลออกทาลมาขันนั้นพิลละจุนฮิกองปีฮีพุ่นนังนั้นเรละอามาพิลองนั้นเรส่วนละอามาพิลองนั้นเรละจุนสารมุนค่ะปอนี่ชิมดูมิสลาวินไม่หอยนัชวกละนั่นสิฟิอานักลงค่ะจุดที่เสียจุนปอนี่ไอติดมีเวลเตตลอดอินโดก็ไบเบิลลักข้อสังจูอัตุจุกันชิมค่ะกาลตีจักวัดจูปอนี่ทิลปฐุมเจ้าอินนะชิมสักลมลำกัลตูสีนักรุนเวนักเทียมเจ้าเตอร์ตูเทียมเจ้าเตอร์สีนักจนลวดมีกันสีนักค่ะเราลำกัลตูสีนักกันชิมจังอีเทียมเจ้าเตอร์ตูกองกันชิมจอมาดาทุมนักตุยดาลีนักชงกันลุจูฮีกาตัวเบียจงฮีอาชิมโซมิสลาวใจเฮเปิดไลน์นะชิมเทียมเจ้าเตอร์สีนักเฮเปิดไลน์ชิมมาค่ะไบเบิลกันเรียกติกาขันไอ้ดันเปิดไลน์ตร์ละจุดที่จุดนั้นเปิดไลน์ตร์ละว่าจุนฮีนั่นเจ้านี่ค่ะอดังปีนั่นเจ้าละสารมุนนั้นตัวอดังเสียจุนอดังปีสารมุนนั้นสละโปลีอาชิมโนชันมีไอติดมีค่ะตลอดเอาออลเตจุดจะบักขัดตลอดเล่าดินค่ะกันดูเปียกรัวขันกันชิมปะแรงมังมีค่ะสินั่นเฟียงมั้งโอเคนั่นเฟียงจุดท่าค่ะอาวันชิมีตุนัยก็วันเรียบรรทุกขันสัลนูนี่อาชินเปียกมีฟ้าจูหอยพุ่งหนึ่งเจียวะชินมีสิหอยพุ่งหนึ่งเจียวที่มีจุดเด่นสิโยกันทีละจุดที่ตักสเลชินค่ะ biological birth ค่ะสกุลสมุตักสเลนี่ฟ้ากันในบรรทุกขันอังไงโซมีสกุลที่สมัยเซโลที่อลวดมีนูนี่อาชินเปียกมีจูปะเทียนเบียกำนักทองอินชินมีสิใจดามักค่ะสิเบียกำปะเทียนเบียกำนักทองที่มีใจดาชิมนูมีปะเทียนเบียกำนักทองอินชินมีที่ใจดาสิค่ะเบียกำชุนคำวันรวดมันนูใจตีเนี่ยเบียกำชุนอาคารอุมเบลมอมปะเทียมเบียกำนักหายะ Genesis เปล่านี้เปล่างาไทยที่เราที่ไปแล้วไทยเราใจที่เดียวนะปะเทียนนี่อับรามข้าบิอารักมเอาเฮซาราเฮเจนาตีฟะปากัมเปกลามาขากดอสิจูไอแซคจูปะเทียมยักกำนักทองง่ายมีสิอันนักเลดเจเดสกันเรลาจูตารุติยังข้าฟังไงลุติกะปะเทียมยักกำนักฮาตีอับรามเลซาราจูอาศักของงามโมติอะอันซุมสสายเราอันนี้ที่มีขันนั้นเรเบลกโลโมโอ้มาขาดตัวปอนี่ชาร์จมามีสิจูเลปอลฮีเบียกำชุนจูไทยบักเวตินักสิฮิบรูนั่นมันเรียลจะบังอาจุนปอลีเบียกำชุนนี่อัฐิตุกนักกองข้าเชิดมันหลักมีปอลีหลังค่ะไอแซคจูปะเทียนนี่กำเปกงาลาตีมีนมูมีฟ้าอิสมาเอลจูมินุงพวกขานักโซอีมินุงมีนานี่อพงหนึ่งเจียววีฟ้าไงมีฟ้าไอโลโมไอโลโลมาขาเตขาตโกกันชิบจูค่ะวันเรียดิวสิมาฮิตาชุนนากาลักโคสลายตีนูปนิฮิเบียกำนักปนิอันสิเบียกำนักประคัดหากาข้าสนายตลางินรามีสีอาฟาเลจูซัลอิน
ชินมีสิค่ะวันต้องคลอมาจังเหสนายจังกองใจดันไทยค่ะโอ้มาค่ะจนนั้นมันไทยบักเขียวจูว่าจูฮิกาฟ้าเลยจูสัลลินชินมีฟ้าเลยจูสัลค่ะฮินาโพลิจูโนลเบียเลยรามีโพลันซีสนายจังอินรามีโพลันซีดีสมัยเซโลซินาชิมวันจุงเยรูซาเล็มจูลวดมีนูคาซีอามาจูกันนูจูซีดีนี่ก็เห็นโอเคกันเวลาจูปกุลเลปังานะฮากาจูอาราเบียรัมสไนต์ลังคาซีอตูเยรูซาเล็มเลชงงีโอมีฟาเลเวียลเตซัลซีนักชงงีขวาอาสามินาไอโอตูฮีสิฮากายค่ะจูซัลซีนักนี้ไอโอตูยาเตสิสมัยเซโลวันจุงเยรูซาเล็มจูอลวดมีนูคาซีอามาจูกันนูจูสิเขาเดสิลามาค่ะซาร่าเยรูซาเล็มกันนูใจจ่าที่อาจจะเที่ยงนี้ฟ้าอังไงบัลโลมีนูอิลอมตัวนาวงันฟ้าอิงบัลโลมีนูลุงลมนักินเอาตัวใจจ่าที่กัลตากมีนูนี้อาวาเฮขวาอาสาเขามีนูนักินฟ้าตำเดียวอังไงนาลายอดีปะเทียมยักกำนักเปตลายอินขันอาโปนี้อวันชิมจัวมันสิเบียกำชุนนี้สนายต่างเลเยรูซาเล็มที่มีจูไซออนต่างค่ะเสจุมูไอดันนักค่ะอวันหลังเตอร์อาชัมปีค่ะอวันเจ้ากูเลยเรียนที่สมทุมประคดาโปนี้พุ่งลำปนิการลักีไอดันนักค่ะอวันหลังเตอร์ทานกูเลยกันเอาหน้าไอเซกจูปะเทียนเบียกำนักเบียกำทองอินปะเทียนฟ้าป่าสีบรรทุกอินนันนิจงปะเทียนเบียกำนักทองอินปะเทียนฟ้านั่นสเวค่ะคนกระดาษผ่านตุฮีอตูนายอาคันเบียกำชุนกองชิมสลามโมอตูกำมันเรียลมีอาคันคนกระดาษผ่านคนกระดาษกันผ่านกูเลยเรียนดักค่ะคนกระดาษกันผ่านกูเลยกันเอาหน้าที่คนกระดาษกันผ่านกาลาตีเป็นมีครีฟ้าบัวผ่านกูเลยกันเอาหน้าที่เลจูนนาทีกันนิจูไอเซกจูที่ไอเซกจูปะเทียนเบียกำนักสกลโมทองเงินกันมูมีซีที่ปะเทียนฟ้าสีบรรทุกินปะเทียนเบียกำนักสีปะเทียนฟ้าสีบรรทุกินที่นันนิซองที่เขาจะสินันนิซองโอ้นันนิซองที่ใจดาสิปะเทียนฟ้านั่นสเวปอนี่ขัน theology และ history เป็นที่หลักินจันกาลาติความมีคริฟ้าบุกขับบัญชิมนั่นนูตักฮีอามาสากันนั่นป้าจูนั่นปู่จูอับราฮัมอัตุนั่นนูตักจูซาราสิดาอับราฮัมสิดาเบียกำนักไอแซคปะเทียนเบียกำนักทองมูมีจู่ปะเทียนฟ้าป่าสิจวนนันนิซองจู่จิตสาอินรามินันสิรวงอาหินปะเทียนฟ้าป่านั่นสเวสกลโมหอยพุงเกลินชินมีฟ้าป่านี้ปะเทียนทราวทองอินชินอัศมีฟ้าป่าข้าอัศสัตบรรทุกินอตูจงอาหินสเวค่ะฮิกาลีฟ้าป่าโพลิขันฮิกาลีโพลข้าอันดูอันสัตสกลโม
atu zong asve ti seman selo ti chatiang ni zaitinda ati kha sal nu le afa kha thol na zaichatia sal nu fa pa ni aluat minu fa pa he an pa rau kha isop sa se ati salome về Genesis chung akan to bian mu ko lo mo Jacob le nu pi kha me sikha Jacob nu pi kha Rebecca Jacob sana kan how da si tar pasana Jacob le Esau ni kan chho an khal mi kha sekalommo makatika kan anuni kan andak khen mi kha sekalommo makatuam bia kan khatleya afapa anuni afapa hyang kha do deu sekalommo to mia kha khatleya an sen makatuam bia kanอันตลอดมีประคัดสุอปานี่ตลอดมีเจตสิทธิอาจนปัจเจียนนิหินเจตินาเบียอารักกัมปัจเจียนเบียกัมมีฟ้าป่าที่มีข้าเจเนซิสกุลงานั่นจะว่าจะหูละจูวขันเจคอบข้าจูบรรทุกปัจเจียนนี้มันดึงมีรักษณะค่ะพิลีอันดักตัวมีปะเทียนฟ้าป่าเบียกำนักอันดักเทลงมีกองค่ะGenesis ชงกันฮิกาโซนาหินโปนีข้าเจ้ามนุปะเทียนนี่เบียกำนักินอาชินมีสโลมีเซลไอโอตูสนายตางไอโอตูฮากานี่อวันชินมีโปฮีฟับนูฟปาโปนี่หินฮิกาเลฟันูฟปาโปค่ะเรากงอาหินอันจุรวาจุนทอลซัลนูเลอาฟาเลค่ะทอลนะมักขะควยดาเจเนซิสเทียมมาสักลมโมทอลติละฮาวนิดาทอลอับราฮัมฮาวนิดาทอลเตอร์สารานีโอเคสารานิขันขวาข้าละขันเลยต้องละขวาขันทานมาสลาจุนปีดิ้งจุนทอลมาขาโคกันโปนี่มาขาตโกอาชีพมิสจูก็อุเลกดาวนะกันนิจูเซลนูฟาคากันสโลอลวดมีนูฟาคากันสีเอกาหินะวันเทนจังกาลที่เป็นกุมิครีฟ้าบุญหาง่ายมนุนันนี้ชินสอร์กัลดานีกันสิตักสเลย์นั่นเจ้าลามอทราวเลยนั่นเจ้าลามอเจ้ามันอับราฮัมไอซักเลอิสมาอิลอนูเลฮีซาราเลฮากาดสิซาราจูอลวดมีไอโอตูนูฮากาจูซัลซีนักไอโอตูนูสมัยสโลกันดูตักจูสาราฮิสิเจรวงะฮีอันฟปาฮีไอซักฮีปะเทียมเบียกำนักทองอินมุมีข้าสิจูนี่จุนไซออนกลางข้าไอโอจูรัวจุนอามาจูปะเทียนฟปาสิฮีไอซักฮีปะเทียมเบียกำนักทองอินมุมีปะเทียนฟปาสิบรรทุกินนันนิซองปะเทียนฟปานั่นสิเวจูรัวจุนจูซัลนูเลอฟาเลจูทอลอันสีกันนิจูซัลนูฟาเลขากันสโลอลวดมีฟากันสีจูรัวจุนอลวดมีฟานั่นสีอาจูเจดสีนอลบิอาตังะอุมอกทาติโลนอลบิอาอุกดักตังะกันตีเขาติโล
Hikalia Nolbia tanga umi bentukin senai tanga umi hagai citra resolve bentukin kan sekauti lau cuca atui kan cimi galati cekuat dal thum nak le dali nak ni krifa muton nak le biakam sun sim ni kam nak chu Nolbia le minung hlotlin nakin slowin zoom nak le biakam nakin ase zungza tikha poni lang termi chu ase hivial te lang termia poni achim duk mi chu ase zoom nak chu thiam chou ter nak chu Jesu Christ zoom nak thong longin ase kau Timi kha lang ter adu cham mi chu ase churonga chon kalati peng ummi krifa bunha nan ni chu nobia tanga umding min sala anele man soi zonga thong thabian nan sina phani chu thong thabian ni luat nak ampek mina ka theu nan ni chu Jesu Christ zoom nak thong long in thiam chou ter mi chu Nancy Abraham nan pupa zau Nobia asinin kha zau manu Nobia dia muncho zai man ro chana ngam pe khomi umlau chon van zau ri manu nang male kan makala umi do nak kham van zau manu hauda nan ma sanga ai pum pe mi se ahuida nan do tak ti bi kha zau manu nang kalding selau chon ta chuna kam pe ding man la Abraham ni angai menu pi pani he van zau lo Sarah le Hagar an ma pani hi pakhat chu miluat minu se pakhat chu sal tang minu se nan ni chu tak ka chun nan nu tak chu Sarah se nan ni chu miluat mi na si pathian fa na si churonga zaitinda Moses Nolbia tanga kan kalthan lai Moses Nolbia kan zuri lai ti asikho lai ase khau sim lo zeronga thiam chou ter nak chu Jesu Christ thong long asi ti mi kha pathum nak le pali naka kan hu mi chu se na fiang la mo har tuk mo Okay. Makase le ikain pumpak nun piling mi tetet long pa katial bi le ka van zau man la mo pathian hi ai thleng kholo mi biakam nak achou tu na siti mi nangam nak he nai din khau makha bia pi ngai pathian ni hin Rau châu tu nasimi kha nai fiang pathian fa nasimi kha nai fiang ha acheu kan chu ma kha kan fian lo ruang khan kan thina phang ton benebia pathian hi na chunga thin hung ding hi na ti mo pathian hi adu sola lo athin hung sola ti na phang mo nan phang ko lo mo zero kan phang Pathian kan thei tuk lo ruang am tha sakolo mo asiding kan thei tuk lo ruang khan kan phang tha ten zau khen mi fanu fa pa le hi nu le pa hi anti mo an phang mo an du bo num chu na ji pra zong an thongam kan ni po ngak seleo se se lo kan nu le ka pa ne kan tukla kan ti la le phan nakin kan Sama nu le pa thei mi akadot kau ti mi tha te nu le pa zong ni chu fa le chunga lang ter mi pol chu an kal la ka phan nak lo he te na ka ti so la ti mi kha lo na kai chim nu mi chu pathian ni hin nang ma le ke ma hi ai thleng khau lo mi abyak kam nakin adona kam pek mi Thiam châu ter na khắp na ngam pek mi si
จู่ๆกันในฟิอาจนนั่งงำเตินกันนุ่มเขาสลาวเลยปุยลินนักเลยอะอัฐันโชเตอร์เป็งจ้าปะเทียนคาณทางชัดขอนี่อาหินปะเทียนเลียณทางโชโมสลาวเลยอะปุยลินนักเลเวลนักไก่ทอมาโมนักไก่ทอมาจุบอยปัสนะทางชัดดึงสิสลาวเลยอะกระทางโชริโลวาจนท่านโชนักลำกระโกลดิงสิสลาวเลยปุยลินนักสีนักะอับยปีบิกมีตินโวสุงเลตวนโวสีเตียนรัวมีค่าเบียเขียนักตัวเป็นเบียไบเบิลจ้ากระเรไลไบเบิลจ้าฮีเฟียนไกรวมไลจุดเตจนยิสุคริมุยสัมเกนนักเลียกทั้งไลจุดว่านิคดาหินไบเบิลจ้ามินิเลงกระเรไลที่มีเบียเขียนะคะนั่นตัวหาจู่ๆเบียปีไงมิสุสิปะเทียนจู่ทุกปีอินอันโดตูนปาสีติมียะนลงอินุอัมจานจุปะเทียนกันซุมนิงฮีที่สุดกันที่ดานอากาศสวลายที่กันพังเวลาวีกันนุ่มปะเทียนกันซุมมีฮีกันหักเสียเลวเตบราสองบินตุกันเสsi misikan vial te kasway pariadadan thaulai tin nanum la to alo mi judan tat ro ei lo bro pek lo tuk de sala ti mi zul mi lung re thai tuk luat nak ti mi kha kan nei lo jurwa ju pathian ni ka dot kau ti mi kha nai fian mi ni hin na lung an lom te ro se ti tem to nakคริฟานสีปะเทียนยิสุคริกซุมตีบุยเต็มตัวหนักชงขันกันเลวขาอาเบียปีง่ายง่ายมีสิที่มีขาวันชิมดากระดูมีปังอากันดินตาละน่าจะประคัดชงประกันชิมจังวันเดียวเต้าวันชกเต้านั่นท่าบาตุกสวละ
Chang rêu nó cầm đằng mo kha. Chang rêu tên nó cầm đằng mo. Sẽ có phim rồi nó cầm đằng chang rêu nó cầm đằng rồi là vậy. Salah hi an maranga. Kay maranga salah. Kan chat Germany ko manyera thalai. Ka lud now se. Lud now slow. Minung ket lom le maka ihal pa kan mo mai so. Minung tama so maka har ngai misalate. Sia tun. Man kal than halai. Chikaten.
ค่ะ ready มั้ยกำมันเป๊ะไรกำมันเป๊ะท่านาคันดาทุมเลดาลีนาเคกันชิมง่ายไงมีเบียฟังพัดจุดเดสีเทียมเจ้าเตอร์นักตีข้าศึกเทียมเจ้าเตอร์นักที่มีจุดเดสีชิมคอมมิวนิสต์มั้งเทียมโลกาเจ้าเตอร์นักมั้งชิมนักเทียมมีกาเทียมโลนะส่วนโลมีกาส่วนมีกาส่วนโลจุนเตเทียมเจ้าเตอร์ที่มีไปฟังฮีนะวันไทยติกาใจเมนแต่ไทยมีเสนรวามีเสโอ้อัตลักษณ์โลมีกาอัตลักษณ์โลจันเตอร์โอเคเทียมโลส่วนหลักเราปอลค่ะหลักเตอร์ที่จุนเตะใจด่ากันวันชิมโคดิ้งมีดังหมอหลักที่ท่าเทียมเจ้าเตอร์ที่มีเบี้ยฟังเฮปอนี่มันติกาหินเบียดใจหนักจุงอ่ะมันมีเบียดฟังค้าอันนี้มันมีสิมาราฮอลีฟอริงซิกกันติละที่มากับเบียดใจหนักจุงตะโพลีอันมันมีเบียดฟัง legal term กันติละโจมาขาสิกันเฟียนดิ้งมีโจเทียมเจ้าเตอร์ที่มี God's act ปะเทียนเรียนตัวนักสิที่มีการเฟียนหาเจรงอาดาปะเทียนนี่เรียนตัวใจติดาเรียนตัวเตียชนอาฟาปาเรียนตัวนักอัติลตีนักพูดนักเชื่อมจนครอสที่นักอาฟาปาเรียนตัวนักที่นักทอดทานนักสกอลมอมาขายซาริโลเทียมเจ้าเตอร์ที่มีอาหินปะเทียนเรียนตัวนักฟ้าปาจิสุครีทองสีใจดาตีอาชนดินเฟลนักกันติลามอมารางนี่ righteousness อันติละที่ปะเทียนดินเฟลนักฮะมนุงจงอ่ะเปกนักมาขาดเด็กค่ะตรงปาลเตนวันที่เตอร์กันดูมินาจงอ่ะไอเดียมิจุเสให้รู้ดูโลคำนักกันติดกันยินยิสุครีนี้กันส่วนนักวิอาเตหีส่วนไงชีนักินกันรัตติกะยิสุครีข้ากับอยปาเลปเทียนติกะกันเจ้าหลานติกะขันใจดักกันหูใจดักกันหูคำนักกันหูสมัยจูคำนักขันใจตินดาปเทียนดินเฟลนักกันหูดูในกระชิบกะ righteousness of God ปเทียนดินเฟลนักกันจุงอาโมโลกันดิ่งโมสมัยปเทียนเบียร์เราเนนี่จูมิดิ่งนั่นเสียที่หอยจูกะใจตินดามิดิ่งสีนักกันหูกันงาเทียมเจ้าเตอร์นักที่มีอะไรพระบาจิตที่ทองสกาวนาเตนเทียมเจ้าเตอร์ก็สีนักจุดดินเฟลนักจูป
เป็กกันจูคำนักที่มีชุงอาหินไอจำตั้มพิอุมจูชุงอาคัน justification กันที่เรื่องมังมีเทียมเจ้าเตอร์นักข้าไอเตลีจูเทียมเจ้าเตอร์นักอาจิดาตัวประเทศนี้ฟ้าบารีนตัวนักมังอินอามาดินเฟลข้ากันมาจุงอากัมเปกมาคำรานจะ imputed righteousness เจติดามิดิ้งมิเฟลกันสิตูจิงามอกชิมจังข้าประเทศมายาจุนมิดิ้งมิเฟลกันสิมิสวลกันสิเราสักกะโลโมประเทศมายาเขาดามิสวลมินุโมนั่นโมนั่นสิ่งที่เราตุกยามินุมายาจุนกระตามจริงเราเนี่ยที่เขาละประเทศมายาเด็กไกจูกระดิ่งเรากระเฟลเรากระสวลกระรีประเทศจังฟ้านักทองอินเดียแต่ตีนั้นขันตอนอมานโมมันโมมันกูดิมาฮีลงปาลเตนเฟียครับลงปาลเตลเราจานมันรู้ว่าลงปาลเตเรากันเฟียนเตนฮะละไม่เลยอะตั้มปีกันเฟียนเตละมันรู้กันนี่จูยิสุคริสต์ทองอินประเทศนี้ดินเฟลนักกันเป็กจู imputed กันทีจูรัวจูนประเทศใหม่กันดีติกาขันประเทศนี้จะนักกันมูอดิงอเฟลมีเดียมูกันเสจูรัวประเทศใหม่นั้นดีติกาซูมตุนเสียจูนิ่งสักฮาวโลประเทศนี้อันมูมีข้าอัฟปาเรียนตัวนักทองอินซีรัวขันอันมูดินเฟลมีลงอันมูเปียกนังมานี่กระเทียงเรากระเวลานาทีมีข้ามาขะมารางกันมาจอนมีกันเวลาวิจูจอนบีชงไอเตลิงวิจู sanctification ที่มีนุ่นเทียนลิมนักสิจูจูอาจูกันติงโมดีอาจูติงโลมาขันนิฟตินเดกันนุ่นนักอะสมัยเสร็จแล้วประเทศมายาประเทศนี้กันหูนิงะจุนอัฟปายิสุคริสต์เซนข้าเคล็ดสัจจังตะกัน นังเลกฮีประเทศนี้มิดิ้งมิเฟลที่อ่ะอาการตัมมัดที่มิจูอาการเจ้าล่างที่เขาเสจูอาจุนมารางฮอลเตนกันชิมาจุนออลจะมิจูเทียมเจ้าตระนักที่มิจู to declare righteousnessอะตุนไหนนั้นชิมีกันเทียมโลกันเทียมเตอร์นั้นที่มีค่ามาค่าสิกันส่วนมีกันส่วนโลกะจุนว่าตุนไหนกันชิมค่าตาซาซุงอาใจมีเบี้ยใจนักซุงอาใจมีเบี้ยฟังอมันกันที่มีค่ามาค่าสิจุนั่นเองเฟียดดิ้งอาจุดลงไปเดี๋ยวมันชิมรีนิงตาซาซุงอาจุดตาซาเนี่ยช่วยสักโลโมการตาซาตุจีสองนั้นมันเลยมากันชิมเตอร์ท่าตาซาซุงอาช่วยติกะขันอดงนักตาซาตุจีนี่ขันจะได้ตัวเบียเขียดักตัวออเดอร์ชัวร์ละสิลโมเฮ้ที่อันนี้ชิมีเรมีเวียลเด็กอังไงหัวขันตาซาตุจีปานี่ขันเบียเขียจังละเล่อีการมาจุมารามาเจตินดานเขียตอนอตัวนักเด็กขันฮะเบียงเขียดกับตัวนักเงินใจดันชิมต้นข้า guilty or not guilty ค่ะ guilty ที่มีในส่วน not guilty จูในส่วนเราจูที่อาตุจีปานีนังจูในส่วนเราที่อามันชิมาจุนใจดับชีสิล้วนจูที่อาตุจีบาเบียข้าอะทิงจุดที่อาตุจีบาบยาข้าเจ้าล้านสิผลิตลงนี้หลายเขาทีแล้วอดังโพลตซานดักช่วยมีโพลนี่ขันใจมันที่อยากที่ดังนั่นเองทีแล้วเจรวันนั้นไทยมั้งแต่อาตุจีบานี่ขัน declare ตัวจูมีพี่มาอะตุจูอดองนับยาขนาดตัวจังไรกับตัวมิจูฮีมีปาฮี not guilty
ส่วนหนักใจมันไงเราที่บักกะจุนอลวดค่ะโปลิมามันตุก courtroom language มันกันที่จังนะคะ justification ที่มีตอนสุบักขาสิจู legal terms กันนี่จูป้าประเทียนหมายอะตาจาช่วยรักตองมีกันเสียเอานี่ดะกันสินี่สิยิสุคริไบเบิลจอมกูค่ะกันสินี่เบียกันชิบเบียกตุจูยิสุคริเสียติจูยิสุครินี่กัน defend ข้ามเป็นกันตัวเปียกเจียมามอันนี้จูอาชิมนี่ชิมสุโซลอันนู้นนักอิน defend กันตัวสักโลโมอัติสนิน defend กันตัวจุติกาป้าประเทียนข้าเบียกเขียดิ่งเสจังเจดินาเขียนั่นส่วนเราทีนั่นส่วนตักเราโมนั่นส่วนเบลกับเราจูนั่นมาข้าเจ้าเราอินนั่นมาไอโออินเบียชิมเรียนจวนตุชินีป้าอาชิมมีอะไรมีอันนู้นนักอินเจ้าอินตะโกเบียเขียจูอาเขียตะกาจุนนั่นนี่จูมิดดิ้งมิเฟลนั่นสิ not guilty นั่นส่วนเราในนั้นมูลวดหนักนั่นมูกันมูมักขะคาเทียมเจ้าเตอร์นักอันที่มีจุดกันมันเป็นตรงนี้ไม่เบียฟังชิมดานสุลลำนั้นเทเราได้มีค่ะกันดูเปียกนาเราจูเทียมเจ้าประเทศนี้กันข้า not guilty นั่งจูดส่วนเราที่มีค่ะนั่งเล็กนี่ใจนักกันตัวละใจนักกันตัวละฮะโอ้น้องไงเหรอเสกเอากันลมกระเจ้าร่างเชี่ยวกระจูนั่นหนึ่งนั่นจูนั่นดูแล้วกระสุนเขารักกันหลายกูสกุลโมสกุลเรียนจูโอ้บักขะโมกันสินิปานี่กันชัวจุนเกจูกระเจ้าล้านค่ะจูนเจ้าล้านนักขันจูเทียมเจ้าเตอร์นักดินนักเฟลนัก not guilty มูดิ้งอ่ะนังมันใจดันตัวมีเราห้องเดือตัวเสนิปานี่จูตัวจูรวงอ่ะตัวก็โนบิอาสละเวพุ่งลำจุสละเวจวดปาร์ตันสละเวกันมาไอโออินเบชิมตูปาเรียนจวนตูปายิสุคริกันซุมนักทองนินเทียมเจ้าเตอร์นักจูแบกกันจูรวงอาจุนดอนมีอุเลนาวนะที่การทูมีออนไลน์กันเจ้ามีสงค่ายิสุคริบักนั้นซุมอาจุนประเทียนมายาจุนมิดิ้งมิเฟลที่อ่ะเกาะกันสิsiapa kay kadinel lo ka fel lo tla samsong ka dai thang makha kong kha hi kan chai selo sanctification ti mi nun thian lim nak ti mi kong a dang ten chai se kan fiang mo hi sanctification ti mi nun thian lim nak le doctrine le thiam chau ter nak doctrine nan cho a chun Bible เฟียงแต่นั้นผมเขาที่เรานั่นนุนนักที่ตีนักพานักขัดหลังจุดว่าตัวซุ่มตัวนั้นสิบุนั้นลวดเราจูกันลวดเราจูกันพังจูพุ่งภายเนี่ยกันเต็มจนจูเฮ้ยทีนั้นกันที่ส่วนไรอาศัยว่าเราเว้ที่มีกันมาเลยกันมาจุดพุ่งขากันเสียตัวไม่ใช่จุดว่าตัวฮีเป็นฮีโจบักเราดิประเทศนี้ no guilty ที่มีข้ามาดังเตสิจู no guilty ที่มีหัวตัวก็ใจตากันตัวใจตากันตัวใจมากันตัวทีละมั้งแต่จะช่วยท่านเราดิ้งอินกันจังสักโลโมท
ถ้าเดินอุบริสุทธิ์กันรวมจากสกลโมจู่ๆนุนเทียนลิมหนักนุนกันนุนคัสเซมักขาจอมปฏิฆาใส่ตึกมันโจเราดิ้งกันโจสวลาชุนปะเทียนใหม่ชิมละมินุงใหม่ตรงนั้นดีงามตีแล้วปะเทียนใหม่ตรงอ่ะกระสวลกเวกระปัลกเวตีนุนรุมเราขนมสังลาระกง่ายเทียมกเวที่มีมาขับมันนี่โจขาตีนุ่งตกติบิเตไข่กะหินวันชิมตากระดูจุดนี้การลมบอลแต่วันชับตากระดูไม่นั่นเฟียงจังที่นั่นไม่นั่งไงเลยจากอักเทียนมีจองกันพูดหน้าแล้วโน้ตอลามีจองกันพูดหน้าแล้วใจตึกมานานนั้นทั้งหลายแล้วจอมเปียกนาเห็นกันมามีพื้นเวลาทานกระเปกตัวมิโซไม่เฮ้แต่โน้ตหน้าฮีเรามีโดนนั้นมาหากระตัวมิโซที่ให้ปริ้นเปียกกูดึงมีใครเจลเตน่าเสบานยาที่มีไอ้ยาเชี่ยวกันจนเล็ดที่นั่นไปเจ้ากันนั้นควาฮีสิกบอลเป็นชื่อนั่นเกลเรานั่นทวกนี่แหละทับมันเราที่กายมีกระปาลงนี่ท่าเดินโนดลามิเสอามาเห็นกันโจนหามาขากาลดานเสและตูดันจุบไบเบิลคอนเฟอเรนซ์ดีก็ไม่เลยจนไปนั่นเทียลบักโลจนมาก็อีต้องเอาละที่กายก็เทียมีนักไอชินเชะนั่นชินเชะเตล่าเราโจจัดขนาดจนเว้ยนี่มันเทติลาแล้วจุดว่าจนจอนักที่ซีเรียสเดียวเองกันจองไล่กันทันหาโอเคอาคาจูดูสักนักมันชิมตามิสโมเทียมเจ้าเตอร์กันติดกันเองอาศัยจุงอาดา ground the ground of justification กันดีละจูอาศัยจุงอาดาเทียมเจ้าเตอร์กันสีที่มีกันเฟียนหาอาศัยจุงอาดาเทียมเจ้าเตอร์กันสีYesuที่หนักเลยนอลไงหนักจุดนอลไงหนักมันจุดมาร้างนี่ perfect obedience ที่สุดนั่งเล็กนี่นอลไงหนักกันไงขอเรามีเวลเตะค่ะ Yesu คริสต์นี่จุนคลิ้งจักเตอินอาปาลุงคลิงเตียงข้าอันนี้จะนอนไงเขาจนอาทินักอาทิเซนจูจุงะงัดชันรวงอาคันกันหูมีเทียมเจ้าเตือนนักจุสัน means ที่มีเสียจุดใจตินดักกันหูหนึ่งสิกันหูหนึ่งลำใจดักกันหูเทียมเจ้าเตือนนักจูเทียมเจ้าเตือนนักที่ใจตินดักกันหูตูตานักชิมฮีไว้จะขัดเรื่องเราเสียจังใจติดกันหูฮะอะไรนะเฮ้ใจจะสิซุ่มนักทองลองอินจุดเทียมเจ้าตานักกันหู reformation ชั้นเรียกว่าขั้นไม่ฮีใจน่าเอาเดียจน sola fide อันที่Latin hall อันมันเลย sola fide ที่เป็นจุดซุ่มนัก sola ที่เป็นจุดลองซุ่มนักลองอินเทียมเจ้าเตอร์กันสิมาเวลเตซุ่มนักที่ติกากันซุ่มนักขัดชิมดูมิสแล้วใจดักขัดชิมดูมิสิYesu คริสต์กันซุ่มนักมันเฟียงละโมค่ะเรา means ที่มีใจมังอินดากันหู Yesu คริสต์ซุ่มนักYesu คริสต์กับโอยบาเลกับปะเทียนสกูที่มีซุ่มนักลองนี่ขันเทียมเจ้าเตอร์นักจูอากัมเปกันเฟียงละโมbasic ใจจงอาดาชีขันเวลไงนักจงอาชีขันมิเสจู่ๆอัตุกันชิมี reformation ชันจุน sola gracia อันที่
gracia ti mi chu grace ti mi chu vel ngei nak long in thiam chau tar nak chu kan hu through faith by grace ti mi kha se apart from works tua ser nak tel lo mi nol bia pol zu mang ruanga selo in zoom nak thong in vel ngei nak mangin kan ni chu thiam chau tar ka se zai nga Giêsu Christ thi nak le zai zong vial te apadu mi nol ngei nak chunga ai nge chan mi kha se asia ju zai da asining se nature thiam chau tar nak asining chu zai da si voi khada zung zal tiang once for all pathian ni nan ni chu miding ni fel na se chang tia declare to ami kha voi khada aza Giêsu Christ kan cha athi mi kha voi khat mo si voi ni voi khat aza voi khada za lakin thiam chau tar nak zong chu voi khada za lakin maka kha asia chun zaida phi chuak result the go se a phi chuak hi zaida sang ha til thatwa thiam chau tar nak mu mi na annun naka chun nikhan nikat thil tha tua mi ngana chua hi panga hi nana fiang bak ha galati kan chong thiam chau tar nak hi kan chimlang mang Giêsu Christ kan zum nak thong long in vel ngei nak mangin ni thiam chau tar kan si kan ti tika thiam chau tar nak te mi hi ni khat chong chim ding kha se sama se lo hi za chong hi kan thiam kho a chun kan the a chun za bible cha chang hi rom pathum nak rom pali nak galati atu ne kan rel mi pani nak palhai ruk efesa pani ma chun philippi pathum chu ban tu ka hin kan hu mi chu se hi chom piang nak hi a begin reformation chan kumzabu 15 17 makarong sang kan patak te anak au pi mi se Martin Luther the Paul John Calvin the Paul Philip Melanchthon the Paul Theodore Bizarre the Paul Francis Turreton the Paul Mahi Paul ni patak te anak chom piak anak au pi nak thongin ni chan tiang a hin kan ma sin tiang pha ni bible kha fiang ten kan nu kho mi chu ase churwa chon thiam chau tar nak kan ti tika hi te hi kan rak thai ding si ti mi kha ban chim ta ka du lom pa kan din nu nan lut tika cham boi lama hi ong lo mi pa pau chu zai na kan to te ka nam senior pastor kan chima chala nan loi lai okay mai nan fiang la ti nan fiang ko ti okay tha Seban se lo tu chana tu kan chimmi hi azum lo mi zong anum len ni za lo bal kan chim chang Roman Catholic chop yak na ka chun
เทียมเจ้าเตอร์นักที่มีจูซุ่มนักเล่ได้โจตัวเสนักครับเดนเบียโรมันคาทอลิกดิจูนซุ่มนักเล่ตัวเสนัก faith plus work is justification ที่มีค่าสิเรากันไทยบรรทุกินโรมันคาทอลิกจูอันหักชาติอินติปิลอันอินเขาอันลุจงะตีเตนตัวเลมินตะปนเนเปมาขาขันตุยกันชิมีปะเทียนเวลไงนักจูเป็กสจังแบปติสมาอันหลักเดือขันติปิลอันอินติกะขันมาขาเตคาเซซุ่มนักฮีกันหาวกูสมันเซโลอาซุ่มนักบิลองจูซาเราจุดวางอาจุน sacrament นี่นะบอกและโรมันคาทอลิกจอมเปียกนาจุ sacrament เนี่ยปีตุกบอยปาจันยาอีฮีมักขานเอนักนี่ขันบอมมาจุนฮิเทียมเจ้าตระนักฮีทิลชาตัวนักอโมสลาวเลประเทียนเนี่ยดองนักเตียงแล้วมันช่วยนักฮะอันที่ช่วยนักโมฮิวิอาเตะฮะจุดวางอาจุนอันนี้นี่จุนเทียมเจ้าตระหนักที่มีจูที่ lifelong process ที่ท่านเราเตียงบักินอากาศมิทิลซีที่เลยมักข้ากันมานี่จะกันเจ้าหางเราโอ้โรมันคาทอลิกผมจุดว่าฮิกอินซีดักกันหูเดียตุนไหนกันชิมี sanctification เลยเทียมเจ้าหน้าอันเป็นฟอนอาจุน lifelong สิจูและอันนี้จูปะเทียนนี่ not guilty แต่มีชิมนักจะเขียนนักฮะจูไอเดียค่ะอันนี้จูอันไงเรามาค่ะโรมันคาทอลิกโปนี่จอมเปียกนักชงไอเดลมิจูอาศัยตูชนะหินมินทั้งบักบีอันนี้จู theologian นั่นเสลเลตีtheologian Paul เป็น biblical scholar Paul จูอาจุนSanders EP Sanders ตะ Paul James Dunn ตะ Paul NT Wright ตะ Paul อันมินทั้งตุกมี Paul เสียนมาให้กันมาบาวชาจูอันจาก Paul ให้กันเจกันโจมมี Paul เสียอันมาอันจุบหนักรอหินมาให้ทำจูปุ่มปากครั้งลงอ่ะสลับมาจู covenant community ที่มี family ที่มีมาทำจูกันมาzoom to ดีหลักอีชิบมีไปสกูจูมาจูไม่จูคริฟ้าบุเฮไอเปตไลมีเดียวไปสกูจูปะเทียนมาอยากกันมาปุ่มปากเดียนักินบูอินไปชิบมีเบียสกูจูมาจูเทียมจูตระหนักที่มีสองจูนุนหนักซุ่มตูนุนหนักชงเวียลตีโดสกูจูที่มีจอมป้าแต่โรมันคาทอลิกเล่ตูกันชิบมีกันละกะเอามีค่ะอันชิบเวจูอาจุนชิมดังพุนนินโรมันคาทอลิกไอโลงไอเดงมีจอมเปียกมีเตเตลองอนุมสมันเซโลฮีปทุมฮีตัมจะมีซุ่มมิจูอาศัยและเทียมเจ้าเตนักกองกันชิมตึกจงอาหินกันมากันชิมหนึ่งอินมีเวียลเตนี่อันซุ่มที่จงฮีไอ้เสถียงเราสมันเซโลไบเบิลจากกันเจ้าติกะกันมุขโคเจมเฟียงเจมกันมุขโคมิจูยิสุคริซุ่มนักทองลองอินเวลไงนักทองอินเทียมเจ้าเตนักจูมุมิกาเซตุนัยกันชิมีโปนี่เตียจงนี่มันมีเบียใจนักจงมังมีที่มีค่าโปนี่รอมปริยัดซ้อมทุมคัดซ้อมทุมนี่ซ้อมทุมซ้อมทุมนี่ซ้อมทุมงาสองชิมีปะเทียนมายาหินปะเทียนฮิไปมีเบียใจตูจูสิจูที่มีไอเดียนขันหลักมีค่ะสิจุดว่าจนฮิเบียใจนักจงให้ไปใจมันมีค่ามาคันนี้คันโปเนี่ยชิมดูมีฮีอัฟยันเตอร์กูที่มีค่า
มุมิจุเสมาโจนบาเบลจากกันเจ้าติกะฮีเทมเจ้าตระหนักที่มีเล่นุนเทนเทมนักที่มีด็อกทรินปนีฮีฟียงเต็นกันเชนเตอร์ฮีอัฐาจมเทมเจ้าตระหนักที่มีจูปะเทียนนี้เบียดใจนักดีกรีเชื่อมีจูนุนเทนลิมนักด็อกทรินกันที่มี sanctification จูปะเทียนนี้กันนุนนักะอัฟปาจิสุครีมุยสัมเกนนิงะเรียนตัวนักกันที่ทานเราเตียงเรียนตัวนักขาสีฮีปนีฮีตัวเดียวกับเชมเป็นตัวกินโจกันดูเราฮีปนีโจอาจุนที่นุ่งไงดิ่งมีทีละสิดวงขันเช่นนี้เฟียงเต็นเจ้าค่ะถามิเสจนเทียมเจ้าเตนักฮียิสุครีลองทองลองสีกันตีตะกาหินเลยละสีเตียจนยิสุครีฮีกันคำนักสังอาซาเขาที่มีกันปมมีรวงอาคันเสกาลตีตัวเดียวกันเรียนปัญหีกุลเล็กขัดจอกันเรียนมีคัสเซนอลเบียทองเงินกันนี่จูคำกันสิสวลาจุนดินเฟลมีกันสีเตียติสวลาจุนยิสุคริสที่นักจูเข้าตรงลาเรายิสุคริสที่นักจูปักปลองไปสกาวไลจูเตียโปลิชิมันตุกินจูรวาจุนตัวเสรนักนี่หินฮีเทียมเจ้านักใจมันอัจฉริมีฮีเรายิสุคริสที่นักเล่ทอดท่านนักทองลองอีกขันสกาวติมีขากันหูมาจนปอนี่หินอับราฮัมกองชิมขาเจเนซิสเลงาขันชิมมันตุขันปอนี่อับราฮัมกองหลักกิลฟิลฟิอานักตัวติกะขันอาชาจมิจูอับราฮัมจูนอลเบียลองรักจูเลวชิมาจนอับราฮัมชนะฮาวดาอุมริเลวอับราฮัมชนะปฏิเลวนอลเบียเลวจนยิสุอุมริเลวมาคคาดโกอับราฮัมจูนังจูมิดิงมินซี he was counted as righteous ที่สิมรางคนค่ะโนเบียจงจูเลวครีที่นักมันอุมริเลวสมันเสลอปัจเจียนซุมนักทองอินจูดินเฟลนักที่มีเทียมเจ้าเตนักจูมุมิจุเสจูลองสุริแล้วอตุกันชิมีซุมนักจูยิสุคริสเทียมเจ้าเตนักจูยิสุคริสซุมนักทองสีที่มีฮีเจมส์จอมเปียกมีเล่กาลาตีจอมเปียกมีข้าไอคัดนักขาลังเถอะไบเบิลจอนเทียมสร้างปนิไม่ปนีไอกัดเล่จูรวงอาจุนจูชงอาจุนมาร์ตินลูเทอร์ที่มีมันในเจมส์สิอปอมดูสายเราจูไม่เจมส์สิโรแมนเล็กกาลาติชิมีอากาศรัวที่อารักรัวเวจูและสมัยสลาหินาปนีฮีอันชิมีประคัตสกาวที่มีฮีอตุกันชิมีเทียมเจ้าตระหนักจูยิสุคริสทองลองสกาวที่มีนี่หินอวันลังเตอร์คุณอบิกินกันเจ้าหลานดูนักฉันจุดเจตสีที่อาจน assurance ที่มีไอติเชียนักติเชียนักที่มีจุดหลายคนเจนกันที่ค่ะไอติเชียกันตะโกนหรอมักขะปะเทียนกันสุดเดียกมาฮีปะเทียนนี่ดินเฟลมิกซีอัฟปาอัฟนุงอากาศเจ้าหลานที่มีเตชียนักฮะ assurance ที่มีกันเป็กอตุกันมาลายมีชุกตัวขันลมบ้าเตจูจอมเปียกหนักเลยด็อกทรินเลยขันเบนเบียกมาฮีเฮลรามากัลฮาโมบันจุกกัลตักฮาโมที่อิฟยันเล่านัก assurance ไอติเชียเล่านักเตะค่ะตอนเฮียเลยที่นั่นเทโคกันหัลตอนเฮียบาบิลจารีเราจะไม่อภิชาของสิลจูเลยแค่ชิมดูมิจูเทียมเจ้าตระหนักฮียิสุคริสซุมนักทองลองสกาวที่มีนี่หินจูเป็นตุกกันหูมีลันนักคำนักขันติเชียนักที่มียิสุคริสนี่ตัวมีเรียนจงอิงัดชันนักค่ะอวันหลังเตอจูรวงขันโรมันคาทอลิกจอมเปียกนักเสจน
tu chani Bible scholar pon en chimi pol tete aidan nak tete kha sedeu verwa lo we dia kan chim ve nak chu ase mai hi rong thang ka chima chun thiam chau ter nak hi zeida si dia nene fiang changla dia ka zum kau nene fiang la mo tha tuk pani naga van maka van i bom dinga hin van i bom dinga hin shil fia ka du mi chu chu legalism ti mi si zai tin kan le nga phung zut kan ha mo ol lakin phung phai zut maka atoi nak man tiu se mo mai te hi kan thei hao kan van shui fia la tha de ngai la je de ju mai hi po ni galati pe ngumi khri fa bu por kha chimi se chu mosaic law Paul Moses Nobia Zul macun phung phai minung ni kan servi phung phai zul maka chor partan maka Paul kan chimi ruang kan mai te hi arang ho jong rak theu mai thong tha ka chim te ka mai ka chim la ka ti le ve na chim ding mi ka dak i chim piak sangan ti le adang tu kachim la jadi waktu jemaah ini pingai Galatian hai pe lai mi seruang kachim te la kata nanti kan krifa buni adang chim dingkan katim lem piak ye atem tiam atu kan chimi phung phai zul kan ti mi legalism kan ti mi hi tak taka chu zeda city a chun rules ti mi phung law kan ni chu phung kan ti via ko lo mo law ti mi phung rules ti mi zul ding dia kan cha mi se ko lo mo mam tuk bol ma chun ritual ti mi kan tua ton mi pol kan tua ton mi te kham ko lo mo ma kha pol kha kan nun na ka zul i nun kase pathian he kan pe tlai nak zaitin na ti nakin chu bentuk kan mani kan van sar chom mi phung phai pol zul in pathian ko pathian min mai tha mu pathian thchuam mu kha ai ti mi deu kan se phundang ban sima chun chan chun chu bentuk legalism ni an chua pi mi chu zaida si ti a chun kha nan tuan hao nan pe hao nan ti hao pathian mit mai tha mu nan du a chun he ti a thanan cham hao rol nan ul hao thchua mu nan du a chu hi nan tu a hao mahi tua long hao tholom hinan pe hao cheu kadi nen tua hao ti mi bible la van zawale mu sa sai lo mi saman se lo bible cha he lo tung mi van ngai ala ngai nuam tung mi phung kha chu ban tuk chungi luat kha he ngai po ni chu ha chu kha thiam chok tan da city tu lo pala kan zau ding mi pangale pro ka chun mi luat da si Moses no yan mo legalism te mi tu phung phai zul nakin mo mit luat na si te mi kha achan chun legalist kan ti mi chu zeda si ti a chun mi chunga byat chai an dungai judgmental attitude kan tila chu ani chu hiti ne lo byakin ai khomai hin mahi angki ai ruk lo banya sakalo mo mai te hi azul lawe atwa lawe chun lack of grace tisle vel ngai nang mi chung zang fa na khi sai lo
ปะเทียนเลกันมากันละกะอุมีโดดนักจางฟ้านักซุ่มนักฮิวิลเตฮีเจ้าโลอินตอนมีคัสอชุมเลยนักินอเลงเลยกันหอยขนิงค่ะเจ้าเดียวมีจิเราสิเราจานอาจุนเจมันตุกตากันสุกลาเจมันตุกตากันไอลาฮิจูตัวลาอุสิที่มี strict rules กันติลาจูปะเทียมอย่างนั้น dress code ปะเทียมอย่างนี้กันชิมิจู moderate ที่สุดเลยเจ้าท่าเดียวอินตัวจุนที่สุดสมัยสเราเจตินดักกันสุกกันไอลาที่มีกับปะเทียมอย่างนี้อากันโจมเปียกเราจุดที่กันนันจีอาฮิตินสุกินรัตตีอิติพุงขาสเรารวยอินสมัยสเราพุงพายจูมีโปนิจุนตุ้มตุกชิมนันดูน้ำมูสันซีฮีรังเดียวตุกว่าเส้นเดียวละน้ำซ้ำในที่อามีฮีอ๋อมาค่ะจูเป็นตุกโปตุยกันชิมิจู legalist กันที่มิจูเสประเทศกันทางจันติกาหิน strict ไงหินเบนเบียไอ้การ Church of Christ ที่มีพอติดดังนั้นตุมลาแล้วการ musical instrument พอข้าประเทศทักจัดการนั้นมังลาแล้ว Bible จานงานมังแล้วเบนเบีย Bible จารีว่าจะที่เป็น electric guitar จะอุ้ยลงไม่สุดสิลงอ๋อค่ะบัดตักเตอินประเทศกันทั้งชัดดิ่งซองฮิตินนั้นทั้งชัดอาชุนไม่จูประเทศนี้อันเจ้าทานนาแล้วไม่จูอัชาแล้วอัน holy สิที่พุ่งพายสักก็ลงอ๋อพุ่งพายลงเตะค่ะอาเชลคัดจูอาตูจู fundamentalist ที่มีจูอันตุก society แล้วอาสานาจุน King James version only ที่มี Bible มันนะ King James version ลองนั่งมังลา version ดังพระเจ้าจูประเทศนี้โทษชวนน้องมิสลาที่มีเตียงค่ะ stick ตักกินรักชิมีโปจูนนั่นปุ่มมาจุนนั่นจำลาแล้วไม่กับนั่นตัวลาแล้วสวีทีเลนาฮีนั่นออยลาแล้วสลาวเล่นั่นสัมฮีวลัยจุงเงินโลตลาแล้ววลัยจุงอาจจะกันชัววลัยจุงเงินโลเราจุงอ่ะบักโลเลยหาไงอ๋อจูมันตุกพุ่งพายค่ะลากีนุนอิสวามจูชงอาจุนสบัดโลเตมีสบัดนี่อาจุนจูจูไรซิมบอลมูนี่อาจุนเจมันกันจวนลายเล่ากันมาฮีแบปติสกันสีกันวันท่าจุมันอาจุนซาร์ปนีอาจุนดอร์ออนมิคามิทะเลาบักการวะประเทศไทยเล่าบักการวะตังกาดูตุกนาปุอาจุนตุกอาศัยเราเล่ริชวลที่มิจูโรลอุฮาวโรลอุดเรามิจูสราวมิจงอารวตีเราประเทศมิจงอารวตีเราค่ะมินุงนี่กันชั่วปีมีพุ่งพายปอลค่ะอาตมตักมาคาเวียลเตเราอาจุนทองทะเบียนต้องชิมงำตีดิ่งสติเราสราวมิจริจงอาลุดดิ่งสติเราจุ่มตุกค่ะตั้มปีกันจูนไบเบิลจานี่ขันนันนี่จูวลัยดานิสเลาอากันที่มีค่ะฝากตุกินลากีฮีวลัยนี่ชั่วปีมีเวียเตะค่ะดูเลาดาวเวียที่พุ่มไปเอามีกันมาจุครีฟ้ากันสเลตีวลัยจุงจงกัดจวนเจียเทมตีเรามีโปมามตุกโปค่ะมาเตนเซอร์มีพุ่งพายอาจูมี sorry ครีฟ้าบูชุงจงอาหินวันนี้รวดมานุโลใจมาสักกันกัมปาสโตเลนี่เอกช่วยนิ่งตรงโลมานุโลอาเชลกัดจู legalist อาสังหารจูกันอุปาเลโป
กับเมมเบอร์โพลฮิวิลเตฮีโพลนี้จะมีชงอาจนพุงพายที่มีชงอาจนไอ้ตาไม่ชงเห็นกันลวดเท้าอะตูปังอาปรุกนักอาจนคริฟาโจมีลวดมีนั่นสิ Christian freedom freedom in Christ ที่มีค่าจอห์นฮาวนุนเซียเทียมฮาวที่มีค่าโพลนี้ขันอปทุมนักะอาการโจมเปียกดึงโจเสฮีลีกัลิซึมที่มีฮีกันดูเราหนักชันเตอุจูดูเราหนักชันเตะประคดาเจดสีปะเทียนเวลไงนักฮะอาการผิดเปียกมินงงี้กันตามพลิงรวงสลาวปะเทียนโดดนักรวงสีที่มีค่ากันผิดเปียกเวลไงนักรวงสีที่มีค่าอาการผิดเปียกคำนักที่มีจูกันมานี่กันจวนรวงกันตัวสนักรวงสลาวปะเทียนที่กับขัดเลยอโดนนักรวงสีที่มีค่ากันผิดเปียกจนเที่ยงเราเรียนจวนหนักค่ะอาการผิดคอยเที่ยงเราอยู่ไปกันนุนนักเรียนจวนในครีมุ้ยสำคัญหนักเลยอาการช่วยดูซีที่มีค่ะเที่ยงเราเรียนจวนหนักค่ะ dismiss อันตัวจนนอลบิอาที่อาปะเทียนบิอาชิมีใจตักตักตักซีที่มีค่ะเฟียงแต่นั่นกันหูปีแล้วมาร้านนี้ชิมีจู legalism นี่หินตีจุดตัวปมมีนี่หินตี legalistic interpretation ค่ะอันชอบปีเขาตอนนั่นตีครีดาหินใจดากันสีที่มีกัน identity กันสีหนึ่งปีค่าอาการโศกเปียกจนกันซุมนักฮีauthentic ที่มีเบียบปีไงมีจูซุมนักนี่หินทิลท่าตัวนักชั่วปีมีค่ะปะเทียนนี้อาการชิบมีโบค่ะฮี legalism ที่มีนี่จนอาโศกเขาที่มีค่ะกันรัวคันฮีพุ่งพายตัวเสรีจุดค่ะคริฟาบุชงอาจนสัลตันนักสิโพนี่ชิมีชงอาฮีนาโพฮีเวลเตฮีพุ่งพายจุดสติ๊กตุกินนุนประเทศนี้กันไทยเราตุกรวงอาหินอาศีหนึ่งฮีกันไทยเราตุกรวงอาหินกันเบียกหนึ่งสองฮีปัดไงกันเบียกสักโลโมจุดจุดประเทศไทยจุนตัวจุดปอลนี่ชิมจังลวดไงกันหาวเจรวงมีลวดนั้นสัจังสวลซาชงนั้นลวดจังโมเสสพุงเบียที่มีอุกนักตังชงขันซาชงกันลวดจังพุ่งพายปอชุกกันลวดจังฮิเวียลเตขาดโกยิสุครินอากันเตเปียกมีจูอาศัยจูที่มีค่าปอนี้ตูมันปังอากันดินหัวจนดางานักเลยดารุกนักะอากันจอมเปียกหนึ่งมีจูอาศัยมีปังอาวันดินเต้าจนกันลุดทางละ
kan speaker kan man som thana ka khatte atu panga tiang kan thulai le pangan rol kan ei te lai mo rol hi kan ei thiam lai chon chon paruk krongin behal na kha thoksilo kan ti kha cha khan boya rol na nei khon kan chuni kan bia I ro ko lo tha ko lai va voloi kha haulem ti laun te blessing non ha cha loi ko lai lo la cha chon hi ka han bia I ro ko lo khaning ten khan zan program kha kan pe lai Q&A kha paruk in kan thok lai e cha chan jai mazat tiang kan sa te ne azan ti tiang chu khon chon dong nak thong thachim nak la ve kha kan pe lai chun chun kan dong tar lai e chu ti ten chun kan program kan mang lai cha kan than chang mi se ko nain chare lo mi hi kan tam tok ton la te ti than ai rit mi hi kan pa cha khan chu te chu kan ban than tu mi se hi ka hen zan ria kan ai ti na lai ka ngun te ne tha to kan chun cho jong kan dang e zan ria jong dang ding en re di se kan ni di lak kan ai pi na lai ti jong khaวันไทยแต่มานันไทยเชียมีกันวันนอทันดูมีเสกันซาปากันสมโอ้ยประเมินกุดแบ่งบุญสมเสียรอๆอาทิตุนักตุจูดองนักเลยอะกับปันทอมาจังดองนักกับพันลานาคันตุตันนี้กันจอนมีอมูรูเตะกันชิมลายตุตันกันจอนมีเจตสีกาลตีกองตะเก้ากาลตีจักวัดจูกาลตีจักวัดข้าโอนี้ปทุมเอ็นกันตีข้าอ้อและประคันตากาเจตสีข้าลำกัลตูซีนักมาคาคารุนเวนกันติตะเกและมาฮิฮิ chapter 1 และ 2กันหูมิสุเสสกอลมอมาโจนปนินากันเจ้าเตกาเจดากันหูเทียมเจ้าเตอร์ซีนักกันหูและมาฮิฮิตูชุนาตูจิงกันเจ้ามิสีปทุมเลปลีกันเจ้ามิจุเสเลตูดองนักก็เห็นกันเจ้าดิ้งมิจุเสดสิครีฟ้าจะหล่นนักลวดนักจะหล่นนักที่มีกันเจ้าไหลมาฮิฮิปังงาเลปรุกะขันสลายนั่นน่ะบาฮัดเขาละโมนั่นน่ะบาฮัดเขาละโมกระดูมีบอกกันวันที่สอนห้าเลยนั่นชิมเขาละโมนั่นชิมเขาละเราเตะถ้าตกนั่นชิมเขาเราจะมาขันถ้าเขาอีปฐุมเตะกันชิมจังอีตู้นายกันชิมมีอีเทียมเจ้าเตอร์นักฮิใจดาซีจะมีกันชิมมาจน legalism จะมีกันชิมสักลมอไม่ปัญหาฮีกันบันเทคดิ้งมีช่วงกับบรรลุเตอร์มีจุดสิแต่ตู้โจปังไงปรุกเตียงให้กันเจ้าหน้าหลายปังงานักเหตุปฐุมเลปลีมาจนปลีเลปังงาสุยมลามประคัดชกรองอาหินลิมขอกันในจอมลาที่มีค่ะมาชิมตากระดูครีฟ้าจลอนนักรุนเวนนักที่มีค่าดาลงานนักประคัดินดารุนักประชาเตียงกันมูประเลยขัดินดองเตียงจูกุดเลยนักดองนักเบียฟุนนักเตะกันมูมิจุเสฮิกาหินโปนีอรุนเวนมีปฐุมกันติจังประคัดนักลำกัลตูสีนักอรุนเวน
ปนีนากะเทียมเจ้าเตอร์กันสีนักอรุณเวนตุจูครีฟ้าจลอนนักาอรุณเวนไลเทียมเจ้าเตอร์สีนักนี้ชัวปีมิทิลจูซุมตูลวดนักข้าเสเทียมเจ้าเตอร์เสจังมิจูนอลเบียเลนอลเบียนี่ชัวปีมิทิลเทลาชงอินอันลวดเตียปอนี่ชิมครีซุมนักทองอินมูมีลวดนักอสละวะจลอนนักจูประคัดเลประคัดอีโดดนักะมังดิงสีโดดนักนุนินจลอนเตอินนุนดิงะเปกมีกันสีจูนนอลเบียอินลวดนักเลมีโดดโคนักนาจูปะเทียนนิเทียงชราวมังอินเปกมีสีจูจ้าลวดนักอมูมีนิจูนเมลชุนนักสมีชราวเทยไลอังเงยไลซุมตุจูสวลนักะอธิจังงี้คราอุกดักเลลำช่วยนักตังะดินนักนุนอังเงยไลเทียมเจ้าเตอร์สิจังมินิลวดนักอันมูจูจ้าซุมตุนิจุนมาจอนลองรวดลวินมีทิลริดชอนเปียกขดชัวกันหูมีเฮอินดิชอมเลลุงปุดเทียงเดินมีเรียนตัวเปียกดูนักลุงทินกันไงดิ่งสีที่มีเฮครีฟ้าจลอนนักเปิดไลน์กันเจ้าเตะกันเจ้าดึงมิจูสีที่มีข้าให้กาหินวันชิมตากระดูปังงานนักเรนักประคัดในกุลรุกเตียงฮีกันเจ้ามาสาลายให้กาหินครีฟ้าจลอนนักกองฟอร์ฟิลนักที่มีข้ากันหูมิจูเซซุมนักทองอินเทียมเจ้าเตอร์สีนักกองชิมหัวครีฟ้านุนนักกันตัวดิ่งมีเจียซาเลยเมรินอาจอมเปียกนัดโซปอนีอเปะดิมิค่ะกันผู้มิจูเสดังงานประคันนักกินกุลรุกอามูรุปิจุดสีครีฟ้าจูเลงเลยอินอุกนักโนลเบียชงอินเทียงสราวชงเลยอุกนักลวดเตอร์สีครีฟ้าจูเลงเลยโนเบียอุกนักชุงะกันทีเราสักลมอชุงเลยอุกนักเที่ยงเราชุงเลยอุกนักอินอลวดมีกสีที่มีเตค่าที่การกันหูดึงมีจุดเสปอนี่จลอนนักเฟกเตอินเดียร์ที่มีค่าปังอาปักขัดเต็นเลยนี่เที่ยงะกันหูมีจุดเสครีฟ้าจูโนเบียนี่ชัวปีมีเฉียดนักอินขวดนักลวดนักมูจังจูจ้าโนเบียกีรติละโนเบียเวียเตขาตามพลิงเตอินนซุลฮาวไลจูนตัวเขาไลโลครียโดนักทองอินเรียนอจวนมีซุมนักลองนี้ใจเป่าอชัวพีที่มีเตค่าประคัดนักประเทศนี้ปังงานักประคัดินประเทศนี้ยังกันเจ้าดึงมิจูอาเซอลวดมีกันสัจจังปอลีกาเห็นโดยเตอินอาสมทกะเห็นที่หินอชิมตอนกันเทกเป็นตัวเกณฑ์ปฐุมนากะกาลตีมีสุดนะที่สองตัวตักปีนตักกินอชิมมาจนปลีนักสองอาจุเทียมจบกันชิมดูมินหาจุฮิฮิสิที่อตุสองอาขันอลวดมีกันสัจจังครีนี่อาการลวดเตอร์จังจูจ้าเฟกเตนดีรุโลสละขันอิสระชันติลาอูใจสัลดาชิมดูมิสิใจสัลทั้งปีมันชิมเวทีกูอ่ะใจสัลพุงลำสัลโนลเบียสัลสกลโมมาขับโพลข้าชิมดูมิสิจูอาขันอิสระชันลาอูนั่นนี่จูมีลวดมีสีปอนี่อัลลานาชิมีเวียเดซาวินดูจูกาลตีมินฮา
ข้าชิมีเบตักจุงกัลดิงินอฟอร์นานั่นนี่จูมิลวดซีที่มีใครเที่ยวจูจะเฟกเตนดีรุโลอาสานอดิกโลมิเซียโพลีอันตัวตัมมีนาพุงเบียนอลเบียโมเสสนอลเบียจูชุงอาจุนกีร์ตีดิงสโลที่มีค่าฟอร์ฟิลนาปัจเจียนเฮกัลตีนักละมะนอลเบียเจ้าหน้านักที่นุ่งตุกที่มีสิกับยาหิง่ายอุติเกี่ยมาโพนี่ฮีกันชิมนานั่นจวบปาตันขันนั่นนี่ลุงหุยเสียจุนครีจูนั่นจะใจมันอสโลที่นักเสจวบปาไอตันมินิจุนนอลเบียข้าอันนิงปีนอจุลโลโลออกอสีที่ข้าอาหูนั่นสิมันนะงัลเตอร์ทานกันดูนาchallenge บักตังนะฮิกาอินจนอันตอนมี issue อ่ะคันใจ issue ดาที่อาจจะจวดปาร์ตันที่มี issue เลยจูบักจูมินอันชิบจังกันเทคเป็นตุกินนอลเบียที่มีจูประคัตเตลองกระจุลลาที่ออกทาเราจูว่าพอลิชิบิจูนั้นเทคเขาข้านอลเบียข้าอันหนึ่งปีอินจูลอนั่นหาวนอลเบียกองนั้นชิมาชุนนั่นจูข้อมีประคัตเตลองชิบออกทาเราเจรวงะนอลเบียจูประคัตบัวระZapi buar sih ti bika pol ni thai chu bentukin galati mi zong nen thai ti ka ma kha kha avan chim mi chu se nolbia zul nak thongin pathian he rem nak mu ai zo mi chu chris nin nan malen nan ma nani ten ko nan ni chu pathian velengi o mi nan se ko nolbia zul hi ti nung tuke nolbia nan zul bakachun zinasi kri henen pe tlai lo ti dak si ti mi kha chim mi se nolbia nan zul achun kri henen ten nan ni chu pathian vel lenga ummi ase pathian he ai pe tlai ti lo mi na sa ko nan ni chu zum lo tuwa nan sla e ti mi kha chimกันนี่รัวฉันมีจูปัจเจียนนี่กันนี่จูอามาเฮอากันเริ่มเตอร์ไลที่ฮีสิจู่ปัจเจียนทราวนี่ซุ่มหนักทองอินอตัวมีทิลกันนี่งั้นไงอินกันง่ามีจูสิปอลีพุ่งลำมาจูลมีเสนาซุ่มนักินกันเละหาวที่มีขายกันชิมมิจูเสกันนี้กันรัวฉันมิจูดีปัจเจนี้กันนี้จูอามาเฮอากันเรมเตอร์ไลที่ฮีซีจู่ปัจเจนทราวนี้ซุ่มนักทองอินตัวมีเทลขาสีที่มีขาฮิกาหินอวันหลังตระทานปัสรีอินปัสรีนี่เทียงกันจะว่าจนอดองนักกีไม่ต้นบักกีอันเดชิมนักอันเดดอกนักค่ะกันมิจูสิถ้าเต็นนันรักกัลกูดีเอานี่ด่าเบียตักจุลค่ะอันนี้งอลเตอร์นะอันงอลเตอร์ตูนาจูนันมาอันกูตูนาปะเทียนขัดจูอาศัยเสพรมโลดีทิลนูล้อมเตนี่ช่างวุฒนอนมิจูอัทอเตอร์อันติตนบังคันอาศัยตะตักฮิตาอาศัยนาอินนั่นกงะกะลุงอมุนเกาหลีบอยปาชงงีอมุนเกาหลีบอยปาชงนี้กันนี่เป็ดไล่หนักนี่หินรัวหนักดังอันไงบัลไลโลอันไงบัลไลโลที่อักซุมเตอรีอันตัวตั้มตูนาฮีอาหูอวสิจงะปะเทียนนี้ดานตัดเกาไล
Paul ni hin Galati peng mi khri fa Paul kha a chom piak a sik pa na saman se lo an chunga hin a ruwa chan nak a dong lo zia kha fiang tein hi ka hin avan lang ter mi chu se John avan lang ter mi akhan van chimi avavan rel thana chun nan konga kalung amun kau ri de chim du mi ruwa chan nak ngai kau ri nan ma hi cây mai pum bạc đột nạc bắt thiên thong chụp ya hoi kom cái xin nạc chú cái này bể tai nạc nị khăn thì ruộng nạc đắng nên ngày lai lâu thì tu tiền cần dụng câu na thì nan ma zoom nạc an tuổi tam ter tu na chú bắt thiên nị đan atat câu laiอามาสาจานะกันชิมจาจังขะอาจารย์จานะจนกันซุ่มนักให้ไอเรามีนี่อันโจมเปียกตึกะเจตินดักกันเละเวลาสกลโมปอลนี่จนประเทศนี่ดานตัดเกาลาเตียจนกันมานี่เตให้ป่าให้นูฮีโจมเปียกหนักมันเราดิกเราโจมเปียกเราประเทศนี่ดานตัดเกาลาเตียกันชิมเขาเวลาโมชิมเขาลาโมชิมเขาไหลลงมาเจรวงอ่ะปอลกันสลาวเลยมามิสิประคันนางะปอลกันสลาวสกอลโมประคันนางะปอลกันสลาวปนีนักกันเจ้าดึงมิจูกองลำที่เฟียงเล่เฟียงเล่าที่มีกันเจ้าพาวปอลนี่atu galati peng mi khri fa bol atoi tam ter tu kha pathian ni dan watat ko se tia ati mi zo zai kong da chon piak na le ma pa ni chon ma ni ni chon oh zoom nak le to asar nak hi vial te hi zoom tu sinan du a chon nan zul hau tia do an chon piak so chú ở trong piak mi kha phiang tukin pathian bia silo mi kha po ni alang ter mi sesu chú te ka midang zoom na kha chú ben tukin phiang te in kan hu ka wa chun ma hi aman lo tia tingam di chú se sama se zaida an zoom nak si kan zoom nak si ti jong ai phiang lo wi kan zoom lo mi pau kha va huat le va dau leตีขากันหนักงาเราอับจะปีง่ายไงมีจุดสิเลจุว่าจนมีดังนี้ประคัดอันเจ้าตะกะกองลำใจกองที่ดาอันจุ่มหนึ่งซีที่มีอันเจ้าหา Chain Evangelical Baptist Church CBC นี่สกอลโมกัน CBC นี่จุ่มหนักเล็กๆนั่นตัวมีจู่จากตรงนั้นชั่วเมนไลน์ใบล้อและ constitution อันเตลเมนไลน์ใจพอได้สินั่นไทยโมอะไรแบบมีนุ่มโมกันเชื่อแมนนี่ฮัลโหลเสียโอ้มฮัลจังว่าเราทูเลยกันครีฟ้าบุญนี่ใจดักกันซุ่มนักเล่นแข่งกันเตียนมีค่าใจพอได้สิอัตลางปีoh kemarin tak lama ya oh selalu zoom nak in bete zoom tak sal tha khachu velo sikhao nan motu si oh zoom nak tei leng tha koi chat secretary ni mo bom la oh Bible kan zoom din kha oh zai pol da si zai tine oh ba kha pol kha chim du mi si van chim ni ku anu lei pol ni nan thei roi oh Bible hi zai nan ti Bible hi
กันซุ่มหนักเลยกันตัวเสนักสังะน้องไงหนักสร้างบิกสลาครับประคัดจุดเดโอเคจุดเดถุงกลมประเทียนกันซุ่มลายจุดเดไม่คริฟ้าอุปาโพลีเวกันเวลเขาเราไม่ไทยเราคริฟ้าอุปาตัวหลอกทาเรานั่นมานี่ก็สินีอันนี้ไปตินนั้นเปกเราวีอันนี้พวกเราจะเก็บไปกับพวกนั่นแหละอันเทียมดีก็ละที่ที่การามีอุปาสโลมีร้องเต็มมันนั่นไรโอเคเจ้าคุณเราโอเคใครจิมดูมีจูคริฟ้าบุปผานี่หินซุมนักสัมปีกันติดจุดนี้ใกล้ๆกันในจัวชนตุนั้นชิมีไบเบิลฮีสร้างบิกะกันเชื่ออะไรไบเบิลฮีสร้างบิกะกันเชื่ออะไรจะสิน้องไงนักน้องไงtuสร้างบิกสิทธิ์กะไบเบิลนั่นแต่เราอีอดังชิมอกชาเราเบียนเบียมินุงประคันนี้ขันปัจเจนี้ฮิติหินอักชิมีฮิติหินวัติโกที่นั่นชั่วปีอาชนไม่ให้ซุมนักเล็กแจงเฮไอรัลชันเรื่องว่า CBC นี่กันจุมิจูไบเบิลลองหินน้องไงนักสร้างตูดิเสจุดว่าจนนับ personal นับตนมีใน experience พอที่จูจงอาชาออกทาเราจูเป็นตุขัสเป็นเบียการกันสินีนี่ทุ่มคอมปะเทียนกันซุมสักลมแต่จูเป็นตุซุมนักอาสัมปีเฮไอคัลมีฮิจูตัวไหนกันชิมีกันมาเฮไอคัดลงมีสีเดียเฟียงเตียนชิมโคสสักลมมาจนมักขบอลค่ะ major doctrine กันที่มีอับยับปีอัสัมปีเสเบียนเบียฮอลเทโลนปอมกระปอมที่มีกองฮีมาค่ะอิทธิพีดิ่งสลบมาค่ะจะไม่น่าปนเสสมัยเสลอทุ่มกอมประเทศกระปอมโลกนาทีจะจะชั่วเขาซีบีซีนนางมาเต้บันจะชั่วเขาที่ว่าซุ่มหนักเตะเลียงเอกขันนายราชันชังเบียนเบียไบเบิลที่สร้างบิ๊กน้องเอตุสีที่กระปอมโลกนาทีเสียชนที่กาคริฟาบุญในชั่วบักเขาเนี่ยจูบรรทุกเตะข้าตูปอลกันชิมีเจบรรทุกอันโจมเปียกทุนาจูปัจเจนี้ดานวัตัดกูนาเซอติมีข้าปอลิจุนหินาปอลิหินปัจเจนี้เปียกมีทองทะเบียสโลมีข้าทองทะเบียกัดเชนอันติมโชอันติมที่มีข้าดอกไทยจูรวงอาดอกอติงัมมิจูปัจเจนี้ดานวัตัดนาเซที่อติงัมมาเป็นแต่กันมากุ้งจุงอาจุนจูบรรทุกเบียฟังมันนาข้ากันนาราริงฮาวที่มีกันชิมดูมิจูเสกันชิมไล่ที่ติกาชนอากองลำใจดากันชิมมิสิใจดากันซุมมิสิที่มีกันไทยจูซุมนักฮากันกิลเวงฮาวคริฟ้าอุปายอันเรียนประคัตจูคริฟ้าบุซุมนักฮาดิเฟนตัวบักฮาสิกันซุมนักกันเตะเตงหนึ่งอินอันโจจังเรามีข้าบะโจมเปียกบักฮาสิข้าอีกันกันดิ่งมันเราฮีโอเดียกันมาเช่นมีพูนคริฟ้าบัวงั้นทารังอเดอร์เจมนักจอนจูจอนเส doctrinal clarity ที่สิคริฟ้าบัวกันซุมีเฟียงเต็งกันจะโจมเปียกงำเรากันจะโจมเปียกบัลเรามาค่ะโจมเปียกบักเขานี่สิกันนี่จุไบเบิลกองฮิติกันซุมดูเวลเทนี่กันเทดิ่งกันโจมเปียกเขาคริฟ้าอุปาสดิ่งมีปะปอตินันทูไบเบิลไม่สิจามวยเฮร์เลพิตเตอร์ดิ่งคริฟ้าอุปาเลวังจูนั่น next sec นัวหลักดิ่งสลัดที่สิจูไบเบิลละจุว่าจนหลักที่กับขันจามวยบักพิตเตอร์ดิ่ง Genesis สิบเอ็ดทำเตียงนางโมเตฮัลดิ่งจูมันงาเราจนงาเรา doctrine ฮีอันเทตอกเตอันเทเราจุดเตนันเปกดิ่งมาขับบักฮะจุดตีสละวะจุนกันจะบทอีคริฟ้าบุคาตัวเด็กกัน doctrinal purity ที่มีเขาเรา clarity ที่มีเขาเราเราว่าจุนเอาปะ
จอนตูดิงเฮเวลเฮอาเจฮิดาไอปัลที่จองกันเทไลเราไอปัลเราที่จองไอเทไลเราปอลนี่จนไทยข้าฮีสซาปอลฮีปะเทียนนิดันปะตัดนาเสเจรวงะอันนี้อันโจมเปียกมิจูทองทาดังอาเซเอกโจมเปียกมิจูปะเทียนสินชิมชิมอิรามีครีจิสุอจุมมีเป่าจูเทียบเจ้าตาเซมาคารวะคันฝากโนนินอาชิมงำมีจงฮีสีที่มีค่าฮิกาหินวันชิมตากระดูจนวันเปริอุสโลใจดักกันผู้รีที่อาจนอันตัวตามตุนานี่หินอดงเตียงโลโลอินตัวนาเซโลกะฮิดูงาดะuntil idit lolo nase all of you raat tak takngin adik lo man lo mi pol kha pol ni chun achim chulan tia pasai khat ka van rel that man la kau le kanau na chor paltan hi aher kau ti i kachim ri sia chun zai chada shem na khi ka in leng mangkun chuti chun rak chim ning lo chu khri vai lam ta na kong kachim mi ni hin han nak zai man achwa tar halo poni thong thabia hi jisu khri thong lo long se kau tia kachim ronga dogo shem nak har san dak por ka ton ju ti nan du ning te polin kha jisu khri he chun Moses dol bia he zul kau ti a chun Juda mi phun pol ni akan dau tung lai lo churwa chun hi bituk dau nak ton tiang shem nak ton tiang hi bia ka chimi chu thong thabia kau pinakha si timi ka pol ni chim dum chu se ku le ka dau na ti hlei thum naka nan ni chu luat ding in ko mi nan si asena in chu luat nak chu nan pum sa du nak cha i chan tha me na khan manglau pakhat le pakhat kha do nakin nan rian tu ibomu atunai ka van rel mi pakhat nakin palai ni tiang akhan zalon naka fakten diru ti mi akhan khri fa zalon nak chu thong thani achwa pi mi khachwa tam pi chungin angan big mi pakhat asi tia ka zoom tu nani Moses nolbia ngong tanga chia than kan ti mi pau kha andau hao kham chawla nak cha chor partan nak he kan tia chun zoom tu nani nolbia di lak zul ok asi ti fiel he ai lo i pathian vel ngei nak sampi kha hlot bantukin asalai ti mi kha pol ni batak tein arak for fiel mi le achim mi chu ase pakhat nak e palhei ni tiang kan zau tika kha nan ni chu miluat mi nan si zai man ni an tem ton ti thai lo nol bia mo chor partan nak mo an tem ton tu ter ding aslo ti mi kha hi kai na chim mi chu se hlei thum in hlei nga nak tiang a khan zalon nak zin na lang ter lai ti a chun dod nakin na lang ter lai ko le ka naw nan ni chu luat ding in ko mi nan si asanain chu luat nak chu nan pum sa du nak chai chan tha me na khan manglau pakhat le pakhat kha do nakin nan rian tu ibomu zai cha tia nol bia chu aning pi in hi nol bia pakhat na in pa chu nang ma bantukin na dot lai ti biyahin ai fundi asanain saram bentukin nan umi pakhat le pakhat nani se nani kawa chun iraring tua u nani raring lawa chun pakhat le pakhat
นั่นในสาวดีเกาลายจูโนเบียพงลำจนเปียกตุปอรวงอาคันกะละที่เป็นมีครีฟ้าบุปผาซองอันนั้นเทนเทคอันทินลุงซองไอมูตีเลวติกะประคัดเลประคัดอันนั้นตีอันนั้นตาจูรวงอาจุนปอนี่ข้านั่นนี่จูมีลวดมีนัสีโนเบียตะกะดึงเสลามีลวดมีนี่จุนนั่นลวดนักข้าโดดนักอินหลังเตอร์ดิงจูรวงประคัดเลประคัดนั่นมูเทียมเรามีฮิวิอาแต่ประคัดเลประคัดนั่นเสะนั่นเก่ามีอิราริงูอ๋อนั่นเราดีไลเฮตินเหลาจูนักอินก็อุเลกันเอาหน้าโดนนักตูอินขวากันสักดังเสประคัดเลยประคัดกาโดนนักอินนั่นเรียนตุข้าอีบอมดังสิปอนี้วันชิมีอาการข้าครีฟ้าจะลอนนักนี้ส่วนนักเสียจากข้านอลเปล่าอาเชฟกันจุจะลอนนักกันหูกันติดกันทิ้งพังจะลอนนักกันหูอาจจะกันตาเวลาเราโมกันดูนิ่งขวากันซาเราโมที่มีข้าปอนี่เฟียงแต่ชิมิจูส่วนนักเสียจากข้านอลเปล่าจุนักินจะลอนนักจูมิดังจ้าโดนนักอินเรียนตัวนักทองอินอลังโดนนักนี้ปะเทียนโนเบียอีเจียซาเลยตินมีข้าอัตลินเตอร์ใจจัดที่โดนนักตักดิจุนอินปาชัดนักข้าอโกจูปอนี่ชิมิจูข้าจูรวงอาจุนประคัดเลยประคัดโดนนักจ้านั่นจะลอนนักข้านั่นมันลายนั่นลวดนักข้าโดนนักะนั่นมันลายที่มีข้าอวันชิมอวันเปริมิจูปะเลยรุกินกุลเลรุกอวันเปริมิจูโนเบียอินลวดนักเลโดนนักโทนักจูปะเทียนนี้อเทียงสราวอินกันชุงเรียนอจวนนักทองอินอชวกมีอันซีสราวโทนักอินเปกมีนุนนักเลโดดนักจะหล่นนักขาสีที่มีค่าปะเลยรุกินกุลเลรุกเตียงอาหินกันหูมิโจอาศัยกระชิมดูมิจูฮีสิคราวนี้นั่นนุนนิงค่าลำรวยนาเซโลนั่นมินุงสีนักดูนิงค่าจุลลาอูลวดนักที่มีฮีคราวลำรวยนักสราวลำรวยนักฮิเจตินาซีสรามนี้ลำมากันช่วยติดกับเจตินดานันซีสราวปีนักสราวลำรวยนักกันที่มีฮีอาเจฮิดาสังหาติอันนั้นรัวโอ้มักขาเซพุ่นดังชิบะจุนสราวลำรวยนักที่มีจูครีมุยซัมเกนนักะอัทังจัวมามีปุ่มปากอินชุมคูคาร์ครีฟ้าบุกกันสักกันนี่ลายมีจุดสราวลำรวยนักกันที่ตะกะจาจาพุ่นดังปีนกันรัวตอนสักลงโมสราวปีนักกันที่ตะกะพุ่นดังปีกันรัวสลาวสราวปีนักเลยลำรวยนักจูกันเสียซาค่ะครีเฮโลนักะเสียเสียมนักตัวรักสักจู่ๆปอจงนี่ชิมีประคันนักจู่ข้าจู่ว่าจุนโดนนักนั่นเสียจากข้าโดนนักินจู่ลวดนักข้ามันดูจุนสราวนี้ลำอินช่วยนาเซสราวนี้นั่นนุนนิงข้าลำช่วยนาเซใจจัดที่กันมินุงสีนางนี้อดูมีจู่สราวนี้อดูมีเฮขันไอรัลชนีสราวนี้อดูมีจูกันมินงสีนางนี้อดูมีเฮขันไอรัลชันอันนี้ปนิจูราลันสิจูสุลัมจูตัวนดูมีข้านตัวเขาโลตีนักสิปอนี้ติสาตัวสรนักนี้สราวที่นักหลังเตอร์สนายสราวเทยลายจูสราวนุนนักเตติสีที่มีข้าอัตังเลยก็มันเรติกันสราวนี้อันช่วยเสียจนโนเบียตังะน่าเราเจรองไม่เบียฟังที่ชิมทานชิมทานมีจูกาลาตีเป็นงิวมีครีฟ้าบอลข้า
เชลคัสยาปอลีโนเบียตังงะดิงงะอันสมสักลมออันตัวตามนาจุดที่กันขันสราวนี้อันช่วยจุนตีประคันนักโนเบียตังงะนันนุ่มเล่าโนเบียตังงะนันนุ่มเรียจุนสราวนี้อันช่วยดีน่าเล่าพุ่งพายตังงะกันนุ่มเล่าที่มาคัสซีสมาเซโลสราวนี้อันช่วยน่าจุนลวดนักนั้นหุยจุดโดดนักงะกันหลังเตอร์ดึงมีคัสซีเล็กว่านักจุนมนุงซีนิงนี้อัตัวตนมิจูไอเฟียงกูนูเลปาสวลนักเตนะอัทุรนอมมิทิลเตนะไอโดจาโลมิทิลเตนะคัสซีเสียสัลเบียกเตนะเลโดยเลไอเตนะค่ะอันซีประคัดเลประคัดอันนี้ราอันนี้ดูอันนี้น่าชัวอันที่น่าหงอันมาซอนเจียวลองอันรวดอันนี้เทนเจียร์อันนี้ไงจูอันรีอันเอาอันควงงี้จูบันตุกทิลอดังตั้มปีข้าอันตัวแรงมังนามาสาราริงเบียกันรักอินชิมนาจังนาบันตุกขันอตัวกันชิมทันนะจูบันตุกทิลอตัวมิจูปะเทียนเป็นนักอันหูลายเหลาสมัยเซโลคราวนี้ชั่วเตอร์มินาจูโดดนักล้มนักได้นักลุงสาวนักจางฟ้านักชัดนักซุ่มออกหลักสีนักตัวโดนักเล่มาเลมาอิเตยโคนักเตนาฮีอันซีจูบันตุกเทียนหาจาจุนโนเบียเซมันเฮร์เลาตัวนั้นเลยกว่ากันหูมีคราวอินกัลนัก walk in the spirit กันติลาจูนี่เตยออกอากันบอมมีปุ่มสะดุนักตาชุนนักปอลค่ะอวันชิมิจุเซนั่นมาชงอาหินนั่นลวดตะกะจูลวดนักค่ะตัวนักนั้นมังไลลวดนักตั้งนั้นเรียจนโนเบียตั้งโนเบียตั้งนั้นเรียจนเทียงสลาวจุนั้นสนาเล่ามนุงปอลีอันตัวตนมิจูปุ่มสะดุนักสุเซดซีนูเลปาสวลนักเตนหาอัทุรนมมีทิลเตนหาไอโดจาโลมีทิลเตนหาเสียสัลเบียกเตนหาโดยเลไอมักเตนหาฮีอันเสประคัดเลประคัดข้าอันราอันดูอันนาชัวอันทินหงอันมาซอนเจียวลองอันรัวอันเทนเจียร์อันไงจูอันรีอันนาวอันควงงี้จูบันตุกทิลอดังตั้มปีข้าอันตัวแรงมังนามาขกามนุงดูนักปุ่มสาดูนักินอันนุ่งมีโปลค่ะอาชิมตักสาดูนักินอันนุ่งมีนาจาที่นุ่งสีนักเลอันกัลนักไม่เลยกองค่ะโปลนี่จนชิมมิจุเสสราวินกัลนักนี่กันนุนนักะอชอบปีมีสราวเทยลายโปลค่ะจุนหัวจนตาชุนนักหลักมิจุเสข้าลวดนักนั้นหูมินิหินส่วนหนักนั่นตัวอะไรล่ะลวดหนักมูมินิหินคราวเทปาเทลายตุข้านั่นนุนนักะนั่นลายเตอร์ดิงจูอาศัยที่มีข้าชิมมิจูเสฮิกาอินเฟียงตุกินโปนี่ส่วนหนักโปข้าอวันเทียลีวันชิมวันริลฟิอามันข้าอ้าวโลปุ่มสะดุนักโปลฮิเจโปลดอันซีที่มีข้าโปนี่เฟียงตักกินอาเดียมาฮีกันตัวเสียจนลวดนักอมูมีนุนนักกันนุ่งเล่าที่นักเสสมัยเซโลลวดนักอมูมีนี่จนคราวนี้ชั่วเตอร์มีโดดนักกันไงไล่ล้มนักได้นักลุงสาวนักจางฟ้านักทัดนักจุมอกหลักสีนักตัวโดนักเลยมาเลมาอิวโคนักที่มีสราวเทลายกันที่มีปะกัวค่ะอันมุดิงมิจูอาศัยกุลลีเลกุลรุกกันเราติกาครีฟาจูสวลนากาอาทิจังงี้สราวนี้เอามีดินหนักนุนะอันนุ่งจังที่มีค่ะกันมุทานมิจูอาศัยฟอนครีฟานุนจูเทียงสราวปีนักเลอัดเซนมีเรียนตัวหนักทองอินเสอลังเที่ยงทราวนี้กันชุงอาหินอัฟปาจิสุครีเฮโลหนักอากันเซนจัวมามีอากันเสียมจัวมามีอลัง
ปอนี่ปุ่มสะดุนักเลยคราวเทยลายอันนี้ดันนักค่ะอลังเตอร์ติสานีเจียซาโรรัลนักอิเรมโลนักเลยมาจนลองรัวนักชั่วเตอร์เลียวะคราวนี้จูนโดดนักลมนักได้นักลงสาวนักมาขับเป็นตุกข้าชั่วเตอร์จูนี่จูนซุมตูนังเลกข้าครีมุยซัมเกันมีเจียซาทาเลียอากันช่วยมิจูอาศัยที่มีข้าให้กาหินกันบุมิจูอาศัยลวดนักที่มีกองกันชิมติกาหินอตุนายกันชิมมีส่วนนักมักขวิลเตเชียลค่ะไอเดลUS กันเลมอเตอร์กันมองติกาไลเซนเพ็กสก็ดรายเวอร์ไลเซนน้ำหูรวงอ่ะหินมีวิลเตหินนับปะเขาโมนับปะเขาโลมาจูนไลเซนไงมินิจูดิ้งมีเตเตสโลโมสิมอเตอร์มองนักมอเตอร์ฮีจะลองเตนมองเขากูนาเตอินมองหนึ่งจังเตจูดิ้งเตะขาอากัมเปกครีฟ้าจะหล่นหนักจงอ่ะขันจูทราวปีหนักลำช่วยหนักกันตีมีปุ่มสะดุนักเลยะสโลอินคราวนี้เปกมีเทยลายหนักเลยะหินจูครีฟ้าลวดหนักกันหูนิงค้าโปลนี้อฟินเตอร์มิจูเซฟอนจูว่ากันราริงดิงมิจูปะเทียนบิอานีหินเฟียงเดนกันลังเตอร์เรากันชิมเรามีค้ามานีมาฮีปอลจุดตัวเราดิ่งเตียรัวโซลคาเซครีฟ้าลวดนักครีฟ้าฮีเรื่องวิลเตนตัวเขาจูบดุกลวดนักขนาดไงสมัยสลนตัวเขาลงมีจูปะเทียนซุมปานักสลมีจูนนหอยกอมซุมตูอัดลูดิ้งมีนังมานักซุมนักเลยอะท่าจังอัดเดรเดวมีนี่อันนี้เจ้าติกะอัดลูดิ้งมีทิลสิบีปะปอกข้านักเสียลายจูจุลพงปฏิจูอับจะปีไงมีอาศัยล้วนนักจรวดจุนล้วนนักกันหูกันติดกันขันตุนัยกันชิมีปะเทียนซุมปานักให้ไอตลากเรามีจนกันมาอีกันหอยเลซุ่มนักท่าจังเดรเดวมีนาคลุกดิ้งริลดิ้งอัศมีเป่าเป่าเสียลข้าจูล้วนนักนี่กันตัวมีชงะไอเตลมีพุ่งจุดดิ้งข้าสีที่มีแต่ข้าอีกาเห็นลังเตอร์กันดูจู่ๆพอนี้ถ้าแต่นักกันเชมอยากมีจูส่วนนักเล่คราวเทยลายที่มีเป็นเหตุขันอาการเทยดันเปียกมิจูอาศัยจุดว่างซุมตูกันเสียจูนมีลวดมีกันเสียจูนอาศัยปตัวนักโนกันไงครีชงอาการโดนคันดิ้งมิจูมาฮิกตัวจูนบอยปาสุมปานักจาอสังหาโมที่มีเทลองคาเซจูนซุมนักท่าจังเดอร์มีลูกดิ่งสังหาโมที่มีเตค้าฮิกาเห็นโปลีเอวันหลังเตอร์ดุมิจูอาศัยโกเรนขวาขันจูเป็นตุกซุมตุบอลบอยใบนักตั้มปีนเบียนเบียประคัตจูเสียสัลเบียกนักขันอันเปกมีที่โรลโพลข้าเอกขอสลามโมที่มีขันนักขันและพอลีขันใจนาทีไอ้ข้อสกุลาสมัยเสลอซุมนักท่าจังเดินเดียวมีลูกเรือนักเสียจุนไอ้โลกขาดเดียวค่ะตัวข้อนักลวดนักนั่งไงกูนาเตอินใจจงเวียลเตกันตัวดิ่งเมียขันกันหอยเล่มาจุนปะเทียนซุมปานักที่มีข้าเจ้าชีตุอินตัวดิ่งมีเล่ตัวเราดิ่งมีข้ากันเทหาว
ประคัดเลยประคัดอันนี้ราอันนี้ดูอันนี้นาชัวอันทินหุงอันมาจนลงเตอันนี้รัวอันนี้เทนมาฮิวิาลเตหิกันนุนนักสวลโมคริฟาบูชงสวลโมเสียอะไรไงจูอันรีอันเอาอันควงฮิวิาลเตค่ะปะเทียนสุปานักสังอาอัสลาวะจุนกันเชียลฮาวมีทิลซีนั่นตัวเขาโลโมตัวเขาคำมีเราอาสานาจุนข้าบอกสายโคสลาอันตีสกอลโมสมัยเสลเบียกำทาราจุนปะเทียนที่เปียกมิจูลุงลมนักเบียชิมินเอดิงสกาวมาขาลวดหนักสมัยเสลจูบอกสายเอดิงมีข้านปองอีอุมีซุมโลตูสังหะลูกเรียนนักเสียจุนปอนี่จิจูมาขาดินโลเอโลดิงสีที่มีเตคาชิมดูมิจุสเล็กครีฟ้าลวดนักไม่นอลไว้ทุ่มรองกันนอลก็ชิมดูนักสุลลัมโซมีลวดมีนั้นสีที่ปอนี่ชิมมีค่ะกันเทหาวและจูลวดนักจูโดนนักเล่สราวเทตลายินจูเลยะกันมันดึงมีสิลวดนักกันตาติกาขันครีสุปานักเล่จูนเดรสีกายมานักซุบนักท่าจังอันเดอร์เตวตูปานุขาอัตลุกริลสวลลาโมทิลปนิตาอินนลวดนักนฟรีดัมขาน้ำมันดึงมิจูอาศัยมักขจรเตะกันเทียจนจูลวดนักนี่ขันปะตากเต็นปะเทียนเฮคอยคนกลมนักะครีฟ้าบุชงกันตนเล่นนักะหินท่าจังอากันเปตูสลายที่มีขาวันชิมตากระดูนัสลตันนาคาท่าเต็นทีมคริสละอิสร์ก็จะอิสระดักตานสละจะท่าจำมิจูคริสลคาเซใจดังปะปะสลจูอัชาโลส่วนนาคาตัวนเต็นไกลเกณฑ์สาบันตุกินอากาศเขามีเสส่วนนักวิทยาที่เรียนปีนไอทอกโลสักโลโมอเมเต็นไอทอกไอทอกฮีอังันปีไอช่วยเกณฑ์สาบันตุกินอากาศเจมส์จะกวดนั่นเรลาจนเจมส์เนี่ยชิมค่ะจีน่าชิมส่วนนักจูน้าวป่วยเป็นตุกเตะป่วยที่นั่นเรียกโลโมอันเป็นการสวามาอีสักว่าร้องเสียชนมีซาปินิทัยเสเจมส์มีส่วนนักฮีทุกทาโลอาทิตย์เองก็ตัวนาทีก็นาทีนอันเป็นเรียนสวามาอีปะเทียนใหม่มินุงใหม่อะส่วนนักส่วนหลังนี้เจดาสินตีที่นักขาสินตีจุลวงจุนกันมากันนุนนักจงอาหินครีฟ้าลวดนักกันติเกาบัวกันรัวติกาหินส่วนนักกับตัวส่วนมีอุมาชนตัวเต็นกันเตะหาวตัวเต็นกันมากหาวจุดที่สลาวชนแคนเซอร์บรรทุกินอากาศไหลที่หนักค่ะอาชัวปีเขาดูสิในตัวมีกิปะจิสุขาเจ้าชุนโลตัวที่มีฮีลวดนักตักจูสิที่ตรงเบี้ยแต่กันตัวมีหินยิสุคริกกันเจ้าอีจูคริฟ้าลวดนักคริฟ้าจะหล่นนักค่ะกันมันดึงสีที่มีค่าที่กาหินดาลงานนักจุนอากันโจมเปียกมิจูอาศัยจุลวาจุนมีลวดบรรทุกมุสครีกันซุ่มตรงนี้อดังใจดังนี้อาการตอนเต็มตอนนี้ครีกันซุ่มนักปะเทียนกันเบียกนักครีฟ้าเฟลโลชิพกันนี่นักจลอนนักลาวจุนกันมาฮีอลวดมีสกุลนาตินมีลวดกันเสียไอเทลมีอันส่วนนักฮาโลอบยาปิงไงมีค่าอาศัยจูมีลวดสีนักนี่จุนfreedom ที่มีนิจนกันกันละกันจะได้เตอร์ข้อโดนนักค่ะเตอร์ข้อมิจุสี
โดนหนักเป่าว่าฟรีดัมที่มีไหลจุดว่านูเลวานินโดนหนักหอยละคมนินโดนหนักนั่นดูมีนันชิมงำเราทีเป็นตุกซาเป็นตุกมาชูโดนหนักชูอัดลิงริโลมีโดนหนักเรียกว่าฟรีดัมเรามีจุดว่าจุกันมาคริฟากันนักใช่ไหม freedom in Christ กันที่มีค่าจะหล่นหนักค่ะกันนักชิมชิมหินมันเฮร์สมัยเสร็จแล้ว misuse ที่มีจูจะหล่นหนักล้วนหนักค่ะส่วนหนักปฏิญสุมปานักรกตุเลซุมนักท่าทางเดมินาลุกเตอร์ตัวสลาวตุขันจุลวดนักฮีมันดึงสีที่มีเด็กข้าบัญชิมตากระดูเสียจนมีปังงากับบันดินทานไหลอันรีบเด้งมังต้องหลักสลายมั้งนั่นท้าบาตกจัง
ปรุกนักประคัดดินประทาเตียงกันเจ้าหน้าละตัวไหนกันเจ้าบรรทุกคันซุมตูนาจูโมเสสโนลเบียอินกันลวดดีเทียงทราวชงะเจเลนนักกันหูสมันเซโลกันนุนนักะครีโนลเบียจูกันจุลหาวจูเทียงทราวทอนนักเลบอมนักินกันตัวขอมีสลายและจานหาวมาจนตัวไหนทราวเทยไลมาขับปอนะคะประคันนุประคัดินวันสุลฟิอาอีวันชิมดึงจูสังหาสมันเซโลลีมกระดูรัวขันมากะขาจุงพลังเดียวกันกันมันกัลมิสโมข้าวันเจ้าเต่าสิประคัดดักินประธานักเตียงใจดักันหูเวลไงนักทองธานีมาจอนลองรัวนักินอากันลวดตรีมีทิลริชอนเปียกทดชัวกันหูมีเฮอิสมเลลุงปุดเทียงเตินมีเรียนจวนเปียกลุงทินอากันเปกลวดมีนิหินอันตัวดึงมีเตะกับโพลิชิมมีลวดมีนิจนประคัดเลยประคัดอันโดดนักอันในหาวมีลวดมีนิจนคราวเทยหลายค่ะอันนุนนักอันหลายเตระหาวจนเวลาจงปุ่มสะดุนักค่ะมีลวดมีนิจนอิฮัมสลาวินคราวลำรวยนักตุกาอิฮัมหาวที่มีวิญเตะค่ะกันชิมจัวมากำวันลิมจัวจุนประคัดเลยประคัดเทอรีพดเปียกขาวที่มีค่ะกำวันปูอีกันดาลุกนักประคัดนากินปังานักเตียงกันเจ้าตะกะครีฟ้าปุยลิงมีนานิสวลนักะอัตลูมีห้อยกมนาคาเริ่มทันออกกะเลครีสินกิรปีออกกะอันบ่มนาปอนี่เห็นกาลาตีแปงมีครีฟ้าบุชงมีครีฟ้าเห็นอปุยลิงเดียวมีนาคาอันเรียนตัวหนักเตะขาระบายตัวนะฮิกาเห็นอันวันชิมเล่กอูเลกันดาวนาประคัดนี่สวลหนักนั้นตัวสวลเตกะอัทราวเดียวโปนี่ขันลำดิงานั้นเสียทันออกสิจูนจุตีนั้นตัวเตกะเนมนักเตนั้นตัวลายจูนอามาจงตุกฟอร์นักจูนั่นอินสวลเวนักงาเรานั่นราริงลายปอนี้ตัวจูบอมอันเป็นฮัลอาวิดาบอมฮัลที่อาจนจูครีฟ้าบูชงอปุยติงมีกันมาเลยฮอลจูอัตราวเดียวมีปอลสราวเลยปุยติงมีนุติงปัติงเตียกันรัวมีปอลนี่ขันตีสวลนักกันตัวสวลติกะขันตีอัตราวเดียวปอมินิขันลำดิงะนันเชียทันออกอาศีตีมาฮีใจดาซีที่อาจนกันมา CBC USA ตรงนี้เห็นกันตัวตุกเลวมีกันมีพุนะกันในตุกเลวมีหลายทางเลยจะกันในเกาหนาเตนที่กาเลยกันในโคเลวมีใจดาซีแต่ the church discipline ครีฟ้าบูชิมชินจอมเปียกหนักกันไทยเป็นตัวกันนี้พอจูกันครีฟ้าบัวไอปุ่มโลมีกุมขัดไอปุ่มโลซองอ่ะอะไรกันเวลาที่แล้วกันครีฟ้าบัวเห็นเตียนนิเชตจูรีเป็งมีซองค้ากันเจ้าที่แล้วไปจูรีนักกันกวดลาที่พุ่มไผ่มาค่ะจอมเปียกเราว่าจูรีนักรุ่มเรากวดติมมีค่ะอามามีจุดแล้วเตียกรัวจนนูเลวาสวลนักอาเชลคัติกาเห็นกันไทยตอนแรงวางสังลมว่านูปีไงกูนาเตนนูอักดังในวางไงกูนาเตนตั้งวัลดังไงเตมีนา
มาโจนดรักส์ตองมีนาโมค่ะปักขัดที่สุดปักขัดนี้สวลนักนั้นตัวสวลติกาทีอัคราวเดียวโปลิขันจุดหาโปจุลำดึงอันนั้นเชียหาวจนจุดที่นั้นตัวติกาเนมนักเตอินนั้นตัวหาวจูนนั้นมาจงทุกฟอร์นักอันนั้นทุกนักหาเราอิราริงูที่บิคาโปลิชิมและอีกาหินกลตีจักวัดนี้คอนเท็กซ์จุนมาฮีใจเฮดาเอาไว้ส่งฮะโปนี่หินใจเฮดาเอาชิมฮาที่คอนเท็กซ์หินประคัดเลยประคัดคัดนี้ส่วนนักอันตัวส่วนติกาสักโลโมไอ้คอนเท็กซ์ไอ้จะเอาโปที่ได้จะให้ชิมฮะอันมาครีฟ้าบูชงีส่วนนักตัวมีโปสักโลโมจูส่วนนักมันน่าหินใจไม่ต้องส่วนนักตาโปนี่ชิมฮาที่นั่นรัวโอ้ค่ะเขตบัก doctrinal error ที่มีจอมเปียกหนักมันโลโปค่ะทราวเดียวมีโปจอมเปียกหนักมันที่มีโปนี่ลำดึงงานนั้นชาทันออกสีที่มีค่ะนั้นจอมเปียกออกสีและคริฟ้าบูชงอาจนปุ่มสะดูนักกินสวลนักจนกันคริฟ้าบูดาวดัวด็อกทรินพูนจอมเปียกนักพูนอินดาวนักสักโลโมช่วยตูพอลดาวนักพูนสวลนักจุชิมง่ายเรามีสวลนักอาเจ้าก็จะง่ายตุกบีง่ายตุกบีอันทอกชาติเวทีเรามีนุ่งเสียอาจารย์จนง่ายเราหาว yes man พอเขาชิมดูมิเสอะไรชิมบอกว่าเสที่มันตุกพอค่ะไอแพดตรงเสที่มีพอเขาชิมดูมิเสจูบตุกนักค่ะนั่นเริ่มทานหาวตัวนักชิมมันตุกินฮีครีฟ้าบูชิมจอมเปียกนักนายเดียหินกันมา CBC USA นี่หินพาสตอร์กุดเก่งทีวีสังหินจะตัวคีอาร์ติเคิลเตะกันเทียลชูเกมาลงประคัดกันเทียลเวเลยท็อปิกฮีบอยบาซันเดียอินะพูดกันเปียกเลยจูชงไอเดลโลมิซูไม่ฮีสิเลยไม่ฮีทีเลยไม่ฮีตูฮีตราบชาทองกันเทียลมีชัวเตลากตีตัวเตีนไม่เสร็จฮิซูสักเขาหรอกมาฮีครีฟ้าบุญกันไงเรารวงอ่ะใจดาที่ที่จนครีฟ้าบัวเทียนซิมหนักอ่ะกันทานกันเถอะมาฮีพาสตอร์โปซงนี่อันงำเรามีสุดกันพาสตอร์เลยฮีมีชิมจอมเปียกตัวอันที่ชงมีผัวจงอันที่หอยจูอันมาเล่นมาตอนนี้ผัวเรามีจงผัวงำเราให้ชิมดูมีจุดที่กะคริฟ้าบูชงอ่ะกอลฮอลลี่กอลปอลนี่ชิมีไปฟังอัดลิงตุกจุดเบี้ยวเต้าอันที่กอลเทียมมีจุดนั้นไทยละเทียมกันนี่จุดนั้นไทยหอยละแล้วเบี้ยวเต้าที่มีจุดชงอ่ะอันนี้ไม่ต้องไปดูปกคุ้มเบียร์นักมุนที่กาชงอ่ะอินเปียงทันเรามีจงตัวกันนุ่งสุคริฟ้าบูชงจุมาคาสิที่กาเจรัวดาจูบตุกขาที่อาจนchurch discipline ที่มีฟังเต็มกันเลยมาค่ะ bylaw และ constitution บักเตลสิจุอ้าวมันนี่กันเตลมีแล้วจู่ๆใจเฮดาไว้เปิดไลน์เดียว church membership ที่มีเอาไว้เปิดไลน์จุอะตุฮีเจ้ากัดครีฟ้าบุตรที่มีตัวรำกันทอกสังจุมันอาจนคีสติ๊กไงที่มีเดียจนคีท่าเต็นกันตัวอีน่าเราและจุดที่กับครีฟ้าบูชงอาคันโปลีชิมิจุข้าทราวเลียอุปาเดวมีปุยทิงเดวมีนี่ขันจุนหาปอจูนั่นจบเปียกเขานั่นจบเปียกเบลเตตัวขันเนมเตตัวจุนนั่นมาลีลาข้าต
ตุกฟอร์ดาวัตลุลาเซเจ้าขัดจูทราวเลยอะปุยกลิงกันสิทราวเลยมีกันสิติดกันอ้วงหายจูมีโซนกันหินูฮิปายจะทราวมีบักซีกันติดกันหินอาชุงเลยเดินตรงกันดักเสียเชียงหายจูกันเสียเชียงติดกันมีกันโจมเปียกติดกันต่อยโดนนักเตะเนมนักเตะสติลขันอาชุงเลยลงตรงกันโจมเปียกเวนัสโซเอเวนเจลิสปอลพาสตอร์ปอลกันท่าจังกันเดินนักฮิกาโซนเซเวมีหัวให้นกอาจุงเลยนกกันจะมาจูอาเชฟขัดจูเกี่ยมันนักกระสวลเดียวมีอันทำไงเว้จูโซน่าจูกันรวมเว้หาวกันมาช่วยตัวปอดงมูเนมตีนกันมาค่ะกันอะไรประคัดเลยประคัดนั่นทิลริดคายชองอุโลจุดจุนครีนอลเบียค่ะนั่นจุลสลายทิลริดคาอิชองอุโลส่วนนักชงอภิลมินาsharing burden ที่มีอาทิลริดข้าจะได้สิอาเชื่อกันที่การชนะจน stress ข้าตั้มตกทิลลุงเลย mental health ข้าอาตั้มตกมาข้าจะได้ทิลริดก็ชนปีงาที่มีข้าอภิยปีตกอาเชื่อกันส่วนนักชงที่ช่วยดูนักทิลลุงอันนี้นาเตนปักขัดขันนี่ฉันเราจะช่วยเขาที่ละไว้อาฉันดูข้ากำว่าสิหาวจูทิลริดข้าปักขัดเลยปักขัดข้านั่นชนหาวสราวช่วยนักินอากาลมีสราวมีซุ่มนักะอปุยจิงจังมีอันมาพอนี่หินเนมนักเต็นตัวดิ่งมิจูอาศัยทิลริดพอร์มินหาโดนนักสิมีครีโนเบียค่ะอัตลินเตอร์สีมีดังเปิลนักตัวรโคโลนักลุงปุดเล่โลดลินโลนักจุงะกันติกะเตียอรวดมินีอันมาตัวสนักฮะอันเน็กสักอ้าวมันนี่ใจมันสิสตุงโลอินปากสเวตีอินไอรัวอาจุนอามาเลอามาไอเลนสีไม่บาบุษจางฮีกันมามีพุ่นบักกันชิมโนเทกรัวก็มันเรียนมันละเอามันที่ใจมันเสสตุงโลวินปากสเวตีนไอรัวอาจุนอามาเลมาไอเลนสีกันนี่หลายปาปอจูปัสสะกันตีเวอีกันตีตอนสักโลโมกันมาฮีหลายปัสสะปอลีกันชิมดูมินเสรวดากันตีอีแห่งลาวตีกันเรียนจวนมิจูกันมาเชียวนี้อาชัดอาเชียดอาจวยคล้ายหนึ่งกันเทียมออกสีจุจ้าตัวออกอัตลากมีทิลกันตัวติกะมีดังนี้อัชาเราที่หาวโลวินกันลุงไอลมเขาลายจิจาติยะกันมาเลกันทิลเจียวจูกันมาเตนี้กันนี่พอดออกอาศีจางที่นักตุนายกันเรียนมีดังทิลริดพุรกันบ่มนาเลียวว่ากันมาทิลริดกันพุรออกอาเซเวอาเชียวขจูกันสกรอลไงเลยกันทิลริดกันมีจุกันบุรเวียร์นั่นก็เลยมีนะฮิติกันเสเลนั่นชิบยาเลยนั่นลอยบักขันอินเนตุกะอาลูฝากบักเวนั่นกองกันรัวปีนักะมาเลทิลริดไอพูเขาโจนมีอบมคงมีจูสราวเลยะปุยลิงเดียวมีสราวเลยะสราวเดียวมีโพลกันเดลาจูมาขับโพลค่ะโพลดิจูนอวันชิมนะคะสราวเดียวมีโพลคริฟาบัวโจลจางตัวนี้กูเดียอวันฟิลมิจูอาศัยฮิกาหินปรุงนักเป็นประธานนักดองนักเตียกันหูมิจูปุยลิงมีคริฟานิจุนอันไงมีโชวาตังกาจูอันพาสตอร์เล่โจเปียกตูนาจูอันสมนาปะเทียนเบตักชิมีโจเปียกตูนาจูอันเป็กชันนาปอนี่เห็นแอปพลิเคชันอาจุนปะ
ประเทียนโจมเปียกตูโปลฮีครีฟ้าบุรีนั้นเราเข็ดบักข้าวอันที่เขาขากันดูเลยอาคัน CBC USA รวยตูโปลสังะ leadership coaching เทียมบักมีก็เชิงกอลที่กันห่างไล่เดียขวางกันคำว่าชัวจนมินทั้งบักมีเสีย Reverend John จะแข่งนี้อวดบักมี John C Maxwell ที่มีป่าวอามินทั้งตะตะกัสกระชอนนาจูโลกที่นั่นเลยอา manager ปานี่กระชอนนี้กันมาฮีลายมีพูดกันสิเลยฮี pastor จะนี่ร้องกันสินี่คันนี้ร้องนักนั้นเสียจีปานี่แล้วกันจบอยากเสร็จแล้ว coaching แล้วกันตัวเสร็จแล้วก็ดูเขาที่จ่องาตัวเองที่เนมตักนินกระชอนคุยกันนั้นนักเสบานยาฮิการเสที่เลยเกนี่ไทยกระไทยดูมีค่าเจจะด่ากันหาลาที่มีค่าไทยกระดูตุกอันนี้นี่แหละกะเวปีอาเสร็จแล้วเจจะด่ากันหาลาที่มีไทยกระดูรักชิมจังกันทีเลยงาเขาที่อามาฮีนาซีพลีสสักเซนประคัตที่อัตมัดมาจนนิคัดนินหิตีนขันกันหลักมิสีที่เสียจนนาซีพลีจนเจดาศิลาที่กะลแล้วก็มาจนทองทองลุกซิจงหินไปแล้วกันสมบักนาที่กระรัวจุทองพระที่งับก็มาปุ่มปากกันมั้งแล้วนาซีพลีชิมจึงก็เจดาสังกัดนั้นรัวอันก็ชิมเลยกะลาวตุกเลยเวลากะลาวมีกะไทยส่วนรัวดักติปลีชิมจึงติงเรียดจุดลุกยันดอมินทั้งมีจุกว่าชดจูกันมาป่าสอร์ปกระโดดตุกได้ติงเรียดมันบักกะว่าติงเรียดกะทีเลยไทยเวลาก็ลาวสังติงเรียดจูกันนี่จูกันบัจจะไงมีกันสลับติกะทีละมานี่จูสลับเลยพาร์ทเนอร์ชิพอินตัวอุตสาหที่พาร์ทเนอร์ชิพจูกุมขดาเห็นกุมงาจุงคอนแทรคนั้นตัวหากุมขดาติงขัดอันมาเรียนตัวนักกันมานี่ contribution กันตัวกับเบกเวหาวมาคาสลายจูจอห์นที่มีจอห์นซีแม็กซ์เวลที่มีไปโฟนนัมเบอร์กันมันกันไงล่ะและกุมขัดดาพาร์ทเนอร์กันตัวจุกุมขัดดานิคัดที่akan coba pihak lah, macam pakai karuan nak hal du tiga kan, phone number direct phone number umlai, chon nak nol kan lah, maka kum kada tingkat kum ngacung, ren 20 dengan partnership kah, selah kati, ayah kati, macam judai peliship dengan Arab dengan kan, first class malong kakek maning liam hau, ju Indiana downtown akan 5-star hotel kakek maning liam hau. ไอ้มีกำลังตัวจะมา1 million เดือนบางผ่านเลยอามานี่จนดูเลยคีมีเวลเตบูฟีสหลักสองเงินตัวเขาก็กติสกาวชาตุกันรักจำริลามาไกลลงตัวกติมาค่ะเวลาใกล้ชิบดูมิจูกันมาปะเทียนเรียนจวนตูนักการหลักสองอาหินกันมานักินเทียมเดียวมีทิลเตเขามีไทยเดียวมีบ่มนักรัวนักเชวนักที่แบบจะปีง่ายๆจุนี่จนตั้มปีกันบ่มข้อง่ายๆเลยให้เจ้าอุโลจัวจะก็มันหลักเธอดูมิจูกาลาเทียโปลิค่ะนั่นปาสตอร์โปลค่ะนั่นโตนั่นโชว์ว่าตั้งการสองเงินขี้นั่นเป็กชั้นเฮาที่มีค่ะสซาเลยที่การยูเอสเทียมมีติ้งอินตะโกอันนี้เป็กสุและเสียจะทองจินเล่เสียจอนกับชิมนะกระโดดเลยนะไม่ปากกระชอนนัวจนเกจงกำมันกายเวจังกติเสด็จนันตะกายเดี๋ยวจนสานาจนกันที่กันลักครีฟ้าบุญโดนหลักเดินลักสองกันเปกตนเลยกันล้อมกันให้ที่เลยดูจูนิคดาหินอันนี้ติ้งเรียดสองสกอเกจูทองเรียดสองกับเฮาจังหลักกติตุตานะเสียวันทานี่เอ็มก็สมเลียวกันก็ชิมเขาเลยทองเรียดที่สลาเลยมาหินน้ำบวยเดวลาโมกติเลยกันครีฟ้าบุญโจงเขาจะกติโมค่ะติเสียวันนี้เรียนนั้นน้ำพัวสลา
มาคาซีจูลวดนักเลยกองอินอวันชิมติกาคันปุยลิงมีครีฟ้าบูมีลวดกษกาวที่มีนิจุนตินั่นไงมีโชวาตังกาจูนั่นพาสตอร์เลยค่ะนั่นชมหนึ่งสิซุมตูประคัตเจ้านี้ครีฟ้าบัวจอมเปียกตูพาสตอร์เลยค่ะทิลทาวิลเตค่ะชมลายมักกะโบนี่ปรุกนักชิมครีฟ้าพุงจอมเปียกอัศมีปานิคันทิลทามูมีวิลเตจูอัศจาค่ะรอมเวออกสิจูนนันมาเลนันมาอิเลงลาวเฮามันนี่ปะเทียนจูอันเดะเขาเลามีนี่อตุมีจูอจุนเขาลายมาข้าโจนะอตุมีจูอจุนเขาลายที่มีกับปริยัตินักให้ไอเปตลายหาวอปุ่มสะดูนักเลวะอตุอาจุนที่นักข้าจุนลายคราวเลวะอตุอาจุนคราวนี้จงจานุนนักข้าอเปกลายจุจ้าทัดนักตัวข้าบาลาวเสกันงอนเลวะจุนอัฐอิตลายกันจุนจานข้าผ่านเวกลายจุจ้าอาจารย์กันไงฟ้าเตมีจุงะทัดนักตัวข้าอิจวมอุสิโลซุมนักเลยกันรัวชันสมินาจุงะขันอิจวมคนุสีดูไหนกันชิมบรรทุกินสซาเลจุงะชอบลายคราวในตัวจุนจงจานุนนักกันหูลายปุ่มสะดุนักกันตัวจุนที่นักกันจุนลายมาฮีไบเบิลจางเตฮีมีนี้อตุมีจูอจุนเกาลายที่มีฮีอาจารย์นะอัสลาอุนักกันมันต้นอาเชลคันนิจุนเฮตียตั้งการนั้นตัวจุนประเทศนี้เขาชัวตั้มเปียมเปกนาลายอเล็ดซ้อมทุ่มซ้อมรงสักขัดยันเปกนาลายอันดีเฮตียมีปีค่ะไม่เห็นวันเท้าไม่เห็นวันเปวตียอาชิมีสลาตะโปรองกันสมันเซโลฮิกาเห็นกันทิ้งดิ้งมิจูโปนี่ปริยัตินักวันเปมิจูอปุมซาดูนักเลวะตัวจุนที่นักข้าอจุนลายสราวเลวะตัวจุนสราวนี้จงจานุนนักข้าอเปกลายที่มีเฮเชิดชนินอชิมดูมีข้าอาศัยฮิกาโซนาหินตองปาเตรัวเตอร์กันดูมีนาจูนัตุมีบรรทุกินนัตุมีบรรทุกินนจุนเกาลายที่นจุมาจุนนจุนงำตักลาโมที่กันหากันนิจูประเทศเวลไงนักทองอินนิฟตินเตกันดูนักอนุมีกันเสประเทศนี้กันจางฟ้าประเทศนี้กันพูโลกันตอกโลวินกันจอยสังนิฟตินเตกันตามทินเรานักเวลเตกันสวลนักเวลเตฮีกันไงเทียมจุดจุนอนุมีกันจูจุดว่าจุมาฮีไบเบิลจะจ้างเตลักเรียงมางี้นัตุมีบรรทุกนจุนไลจุดว่าจุนจะขัดกระตุลาเลตั้มปีทองคัดกระจุนลายที่มีโจมเปียกหนักโพลสซาตั้มเปียนุโจมตุกันเลวกันตูมีตักจุนุสิโลเชราเชลขัดมันฮีมันเตอินมาโจนกลิ้งเตอินอเปโลมีกันตั้มตุกชูสกลโมทอลมกันเปกมีมาขัดทิลชาตัวนักจูนทิลชาเลวตัวนักอะอาชีเตนมีไทยเลวงานกันตัวมีเวลเตมีมายกันตัวมีตามจริงเลวนักสวลนักเวลเตฮีจูนุสิโลนังมาเลกมาฮีนี่จะน่าเบียกินจงกันชวกงำลาเลวกันมีฝุ่นหอยสิจงกันงำลาเลวสมัยสลบปะเทียนเวลไงนักทองอินเดโกสวลนักตั้มปีกันตุโกนาเตอินประเทศนี้กับขัดเลยโดนักินกันโดดกันจางฟารงอาดโกกันจุลโลมิตเตหิอุมฮิโออัสลาวจุนกันโลลาแล้วก็ให้ชิมดูบิจูฮีไบเบิลสร้างหลักเรียงมังงี้อัสลาวหนึ่งปีค่ะโจมเปียกอาชิม
อเบียปีนเชลคัสลาบอลอันมาเลยมีอยากหนักดึงอาการที่ไบเบิลจ้างฮีมีปีค่ะอาการชิบนอนอันมาชวนมีอยากเกาดาเตะขันกันมีปีค่ะอันรอกจูบันตุกค่ะกันรักเทเวค่ะอเบียปีง่ายเดียกรัวทราวกันตุติกะกันลุงอดองเขาตอนปกวานักกันมันเจ้าติกะใจจัดเดียจุนจานฮีสาวง่ายปีหาหาวสมัยเสโลจุนจานจูอภันตักเกาไลจุนจานจูประเทศนี้เขียมีจานะราเกาไลกันนุนเลียวะอดีลักินกันจุนเลวมนะครีเฮกันตอนติกาจุนอดูนักอดีลักินกันจุนเตเกาไลใครชิมดูมิจูกระตุมีกันจุนไลที่มีค่าฮิวเลยจงเทงจงหะรักษาโลทาจิงกิบตุบิยาจงรักษาโลอาเชลขัดจูสาวปิงหาวอาเชลขัดระบังจูตัวไหนกันชิมมียิสุคริเฮกันตอนติกลงหะกันหูดึงมีหลักซอง rewards ตุค่ะอาศัยแต่งหาจุรวาจุนราริงเปกกันดูมีจูฮีเบียฝังมันนินอาศัยเรามีปีกันสิลฟิยาโลค่ะอเบียปีง่ายประชานักครีฟานิจุนมีเวียลแต่จงะทิลชาตัวดิ่งจวนโวกันไงกันอินชุงคาระทิลชาตัวมาสาหาวจุนกันอินปาจาจงะกันตัวหาวฮิกาจนเตฮีกันอินมาท่าหาวง่ายเดียกรัวประชานักเตฮีปอนี้อวันชิมิเจเนซีอาจารย์กันไงฟาเตมีจงะชัดนักตัวข้าอิจวามอุสิโลซุมนักเลยกันรัวชันสมีนาจงอาคันอิจวามคุณอุสิเอาดาซุมนักเลยกันรัวชันจนสังหาก็เป็นเทคโลเอซุมนักเลยหินเอาดากันรัวชันสังหาคริฟ้าปอลโมคริฟ้าบูชงอุมมีโอ้ไอเนกเจมซีบีสิรังอาจุคริฟ้าบูชงอุมมีไอเนกฮิกาโซนาอินซุมนักเลยกันรัวชันที่มีค่าคริฟ้าบูชงอสีจูปิดักฮันซุมนักไอคัดง่ายมีโปข้าดอกชิมจุปอนี่จนฮิกาโซนาจนโมเสสนอลเบียปอพุงพายปอจุนดิกที่มีปอข้าจูกรัวชันที่อัตลาแล้วจุรวาจนยิสุคริกันซุมนักทองอินเทียมเจ้าเตระซีกันนิจุมิลวดกันสกาวที่มีอาซุมดึงมีเป้าข้าซุมนักเลียรัวชันที่อะรัวมิจุสละจุดหาปอลข้าที่กันเจ้าเข็ดเดียวหาวจุดหาปอลข้าจานกันไงฟาเตอันจุงอาคันชัดนักกันตัวคุณหาวจุรวาจนปอนินครีฟาบูเซลฟ์แคร์ค่ะอาการจอมอยากให้กันมาเลยกันมาท่าเต้นกันเจ้าแค่มีกันอะไรมีกันโดกันที่เขาบัวกันมาเลยกันมาท่าเต้นกันเจ้าแค่คุณเฮ็ดหนักค่ะที่การเห็นปอนี้อวันลังเตอร์มีอาศัยที่มีค่าที่การเห็นวันชิมตากระดูสราวินนุนนักจูซุมตูจัดลางบูชงคอมมูนิตี้กันตลาดจูจงหะลังเตอร์ซีครีฟานาจูอัตลูจังมีซุมตูนาคาเนมเตนเริ่มทันออกประคัดเลยประคัดทิลริดอิพูร์ปีออกซุมออกหลักจอมเปียกนักบอมออกกาเลชัดนักตัวนักเตยมากเตนออกเอากันสิเกาะกันสิจุจ้าทองทานี่ไอเคนมีเลจางฟ้าโดนักอังเงมีจัดลางบูอชวตทองทะเบียลองนี้กันปุ่มปากกันอินชุมคูคากันครีฟ้าบูจัดลางบูที่มีคอมมูนิตี้ค่ะทิลทาเลียเคลนนักอชวตมิจูซี
atui panganak le peruk naka kan hu mi chu zum nak thongin thiam chau ter nak ni zia za le tuan vo ngei lo naka sual nak le ya a hruai lo sarau thon nak ni apek mi nol ngai nak le don nakin rian tuan naka a hruai ti kha alang ter mi chu ase kriya krifa kan luat nak chu sarau thei lai naka le don nakin mi thil rit phur pi naka chu luat nak chu mang ase ti mi jong kha poni ikahin bikin akan chompiak du mi chu ase ite kan ban zau te ka poni akan chompiak mi thil pathum chu kan lim galati chakwada Paul ni chim mi thil pathum kan TV kha man chim than se Paul ni lam kal tu sina kha arun ven chunte tham chau ter sina kha pani naga arun ven pathum naga te Krifa Zalon Nakha Arun Ven mi chu se Zerwada hi pathum hi Arun Ven Galati penga acheu khat chompiak tu poli khan hi pathum hi attack antua Jisu Christum nak thong long in Thiam châu ter salo chuột partan hao Moses nolbia zul hao phung phai zul hao Judah mi phun pol am puai pol long hi ul hao makha long a thiam châu ter chu si tia anti rong a khan pol ni salo tia galati peng umi krifa bunasuna sa kwat na lam kal tu na khazina ti lam kal tu khazina ti kei chu lam kal tu kasi tuan deo kan simtang lam kal tu asina khi idea kam kholo a defend kholo wa chun zeida sala kan ti kha a chom piak nak sibi thiam chau ter nak le luat nak kong kha zai man san sai ti lo le lam kal tu kong chim ti ka zeina chim lam kal tu chu direct in kam hu mi si pathian sinin pathian bak ni kasina phuan mi siกันนุนหนักจงข้าจูทองทะเบียนิจุนอากาศเห็นนั่นซุมลาวจุนเยรูซาเล็มควายอุมีลำกัลตูดังข้าวะฮัลลูจูลองสรีแล้วปีเตอร์มันตะโกอโมเช็ดงามรีมิสจูลำกัลตูบักอสีที่บิข้าปักขันนักจุนกาลติเป็นอุมีคริฟาบุปผสนะจากดมิจุเซปนีนากาเตเทียมเจ้าเตอร์นักกองขาชิมสกอลโมเทียมเจ้าเตอร์นักกองชิมที่กาเจดาชิมข้ากาลติเป็นอุมินาวันไทยอุนันมาฮีซุมนักทองอินโดก็เทียมเจ้าเตอร์นั้นสิจูรำไมกันตัวน่าทองทะเบียนนั้นไทยเลี้ยวจงว่าไปนั้นมาชิมนี่นักเจ้าหลานนั้นไทยกูจุงจะนั้นไทยที่เราข้านั้นปูปาเฮาดาซีอับราฮัมข้าพเจ้าเนี่ยกูอับราฮัมชูจะได้สิซุมนักินเทียมเจ้าเตอร์มีสิโนบีไอเทียมเจ้านักข้ามูเซโลอับราฮัมชูอมหูฮาโลเจดวังอับราฮัมชูโนบีอาเปคลานกุมซลีเลสอมทุมาอารักอุมีบาเซจูรัวโนบีอาลาวินเทียมเจ้าเตอร์สิรัวนันนิจูอับราฮัมเตฟานานันสีนันมาจงข้าเทียมเจ้าเตอร์นั่นสิยิสุคริสต์นักทองจนใจได้ชิมรีนี่ไทยที่เราที่โนเบียกงขาทิ้งเสียสกอลโม
Asal fiat terkazin nacim, nol biar thamcu, chester nak petu, nol biar thamcu biar kan cai tu, nol biar thamcu kan mapai, soal akan puat kau tu, nol biar thamcu, vel ngai nak timi, zai terkada arat lai timi, cu nol biar tengah saltani, Yesus Kristus pai akan musak tu sekau tu timi, nol biar kongkap betak te nacim. Nantiที่บอกกันชิมมีคะมาขาโคขันเฮากงละชิมรีฮะสาราตะปอดกงโอ้สิอับรามนี่ขันฟ้าป่าปันนี่ไงยายIsaac le Ismail Isaac inuju Sarah Ismail inuju Hagar Sarah ju kanu asi Isaac ju pathian biakam nak thongin pek mi si Hagar ju phungningin biological kan tila ju phungningin pek mi si Jurwa chun Nandi zong Sarah Abraham te fana siruanga khanjai dasi Patian fa nasi hi pani kha avan ten chem mami kha galati umi po zong thiku nan ma hi nol bia ye chuye khai tel hau Abraham le Sarah fa thiam chau nak chu zum nakin mu mi fa le nasi timi kha hi ka hin Galatia avanchim. Lamka du sinak, Thiamchauter sinak, doctrinal issue po chimnua practical application ka chimi hikahin pakat nakin panhinak hikachu pathum nakin palinak hikachu panganakin purugnak practical application krifa zalon nak chu kha Don nakin lang tan ko. Kha sarau thei tlai makapol kha vanzau niku. Kha thil read ipur piaku. Kha nan sazale kha bom na u. Makakha luat nak tak tak chu asi chua chun akan lakakan tan mi chu. Thiam chau tar nak chu zaida si timi kong kakan chim. Sagolomo Thiam chau tar nak timi doctrine of justification timi kakan chim chon legalism zaida phung phai kan mani kan sar chomi tia krifa bu chung na zong kan man ton mi pol hi asi chun ha chu kan du lowe chun ha in luat ding kan sa chang timi kha kan chim chon krifa zalon nak luat naga chun thil pani kan thei hao Thian sumpanak abuat lawa chun zalong ten natua kho nang manakin zum naga angak sia deu mi antluk anril ding selawa chun zeda si tua ikahin kan asi ti bichu makasako hi huai bot hi nan zawa jong galati chakwat sako adok naga ikahin biafun nak poni chimium naji panga sa changi biafun nak kaman phan lai kan kalai apui tling changmi khrifa nani dod nak lungput thiang he rian antuane timikha ikahin adok nak sei khatin sei tianga kan hu mi chu ase polni akutin atial chafanganin atial amit athalawi timikha kan mu juda phun chompiak tunghani chor partan hi khamnak cha her anti chuna chu minung du nak azul mian si mini warna setin aleng lei so in rian atuan tuan si tia chim
har sat dak le sham nak in ti ruanga khan asi har sat nak le har sham nak in ti ruanga khan si an chom piak nak azul tu an ummi chunga ani uang du ruanga khan asi ti mi kha hlei nak le hlei thum nak kan mu mi chu si pol ni khan chu chom piak tu man lo pol li an lungput kha hi ka hin alang ter mi chu ase hlei li nak hlei sri nak ti ka chun pol ni alung put kha chim ve azum nak chu khri e calvary cross akhan asi makate kha ka ban re lai ke tu chu boi pa jisu khri vai lam long hi kai phor lo pi ko lai ze jatia khri vai lam thong hin volei hi ka cha athi mi thil asa changi ke jong hi volei cha chun athi mi ka se ve Paul nun nak hi amak kau anun nak kan re la chun Jesu Christ nun nak hi bamu kha se churwa Paul li chimmi chu keima hi rakazulu zerwa keichu Jesu Christ nu zul ve mi ka se anun nak chong ve mi ka si dia ati ngam lo ok thalo anun nak shim kha chu Christ nun nak anun nak kan hu mi chu si cái chú Giêsu Christ vai làm tạ lo hi cái phật lo pi mi sẽ công ngay đấy Paul ni achim mi kang lo bak mi chu bai hi si Christ vai làm thong hin vale hi ka cha athi mi thil si ti cái chú vale hi cái lại chân tục li cho nên mà dòng cái dậu tịch na hin lại chân ngày mi sẽ công lại cái dòng hi thì vale cha chun athi mi ka se ve ti chor par tan lo chu bia pi se mi chu sar thar mi si hi asi pol lung put hi chu amak to ke ti mi ka kan pu hi phung an nun ninga azul mi na chu dei nak le jang fa nak kha an chunga ko se pathian mi di lak chunga chun ko se kabia dong naka aho mani har nak ka pe ti hlau kapum chungi om mi ma pe ni hin Jesu sal ka se chu alang ter ko le ka naw na kan boy pa Jesu Christ vel chu nan di lak chunga ko se amen ti khan pol ni chimi chu se Paul ni ama sabi ka lam kal tu nol ngai nak le thong tha chu pathian ashram ai bun kha achim da khan nak le dan hi naka chunua thiam jo ter nak chu nolbia mangin slo in zum nak le byakam nak thong in asi zung za kha bible le mu ton nak in alang ter adong naga chun thong tha ni achwa pi mi zalon nak ni phung lam zul ti mi legalism le ziaza ro rana chwa ta lo thiang tharau thon nak in pek asmi dod nak le nun thiang lim nak tu kha achwa ter tia dal nga nak le da ruk nak chun afiam ter aram pia galati chaw ni achimi chu kham nak chu khri zum nak thongin mu mi pathian vel ngai nak rian tuan nak di lak asi tia athani hi thong thani zum tu na kha tharawin akhat mi pathian fa le bantukin annun kho na kha phung ning lo legalism sal sinakin aluat ter na ti mi kha bikin achim du mi thong thabia chu se ko zum tu ni valai he kan pe tlai na kha vai lam ta nak ni aram pin athlen chang chor par tan nak le chor par tan lo nak ti bentuk leng le thleidan nak na chu atua chun abya pi ti lo tia tu nai kan rel mi ya kan mu mi chu se zai chatia abya pi tak mi chu kriya ser than mi kan sinakha ase koren zonga hin arak ti ali kri chunga ser tharmi ka sinak mong kha pol ni rakchim
อลนี่ฮีทองท้าเจ้าหลังมีวิญเตจงะได้หนักเล่เวลไงหนักกูเซตีอินรถชัวเปียกหนักอินเจ้าจูดองเตอร์มิจูอาศัยการเห็นปุ่มปากนุนปีดิ้งกันติมีเตค่ะนันมาเตอินนันหนักเรลหนักหลายบัญชิมตากระดูทุกท่าน Bible Conference กาลาตีจักวดกันโจทย์มีจูสงลอยตุกที่มีค่ะบัญชิมตากระดูฟอนกาลาตีจักวดฮีกันโจทย์มีนี่เห็นกันนุนนักะทาจังทารกันเปเซจะลองสิริเรายิสุคริมุสัมกันนักเลยอะแล้วกันทันเตอร์เซโลจูปินะBible จะโจน Bible จะเท Bible จะงัดอเบปีนักสองข้าอเทเตอร์ตัวจันเสจังสามเสติมีฮีกัสดุทะเลกัสจำนักจูอาเซกันมามีพุนี้กันลักกะชิมมันตุกินปะเทียนเบียเทฮีเฮรตุกอดูฮีปะเทียนเบียเรลฮีกันจะรวมง่ายสกอลโมนั่นมาครีฟ้าบุษงะทองกะเทกันลบปีตุกนาปะเทียนเบียเรลที่มีฮีปะเทียนเบียเรลที่มีฮีครีฟ้านุนนักะอารัมปีจูสิสมันเซโลอดอกนักสโลสเต็ปปักขันนักสิจูเรลนั่นมันเรลหัวนั่นเรลมีขานั่นเฟียนหาวนั่นเฟียนหัวใจสเต็ปด้านนั้นไกลไลสตาดีตัวมีสเต็ปด้านนั้นไกลไลสตาดีนั้นตัวติกะอัสสุลัมขากันเฟียงไลจูสุลัมกันเฟียนติกตัวดโกใจดาสีกันนุนนักตักตักกะกันนุนปีโคมิจูอาศัยจุดว่าจุด challenge ตัวกันดูนะท่าทางเปกันดูนะ Bible จากกันเรียนมีท่าตุกสมัยเสนั้นไทยดิ้งมิจูอารมณ์ทกเตเปกสรีจูที่นั่นรอดละมาจน CBC ครีฟ้าบุฮีปัตตักเตนปัทเทียนบิยาดูมีการกันซีเนียมาจนพาสตอร์ดังกันฮอยเลเตเตปัตตักเตนอันโจจังปีมินันซีกันมา US มีครีฟ้าบุชงอาจนปัทเทียนบิยาเลยยาหินทั้งโชว์ข้อมาไล่เดียซุ่มนักตั้มปีกันไงจุดว่างจุนปตักเตอินตุตันนักเอาไว้ทุ่มนักบาบิลคอนเฟรนซ์กันตัวนักหินปะเทียนบิยาฮีทุกเดียวเลยก้าวเดียวกันเฟียนชินเล็งมังงีจุดนี้จุนกันนุนนักฮีกันเข็นกันรัวนักทะเลเวียลเตฮีกันเข็นนี้ปตักเตปะเทียนเรียนจวนนักปะเทียนมินซุมปานักสังะไอปุ่มเปเขากินนังมาเลเกมาฮีครีมุยสัมเกนนักเลียอากันเสียเสียมเขาตูตักจูปะเทียนบิยาฮีอาศัยจูอมูรูปีนีอากันช่วยกันนุนนักปะเทียนบิยารุมีปุ่มปากอินชงโครคาร์ครีฟ้าบุกันสีนักลายปวยปานี้กันลาปีเดจงะทารินทรชวากันเปียกกุเสฮัลโหลกันนิลอมทุกบอยปานิสุมปานักเจ้าก็เสกันกุดวันเบียงเรียวเสียลมนักอาเต้สิเสอตุรอกันอีนาลายการเห็นกันพาสตอร์เรนรำมองกับเป็นสมไหลการรักชกชงก็ล้อรอไอ้นักข่ากันจำเปียกไหลจนรอกันไอ้ไหลตัวกันชิมชานขันอร่อยเรามีขนมเด็กกูใช่ไหมฮิกายินปองรองให้เจอว่าเปิดตาดวกเขาจะเสจุขอนจนไปเบฮัลนักขันเปะจลเตลัยตัวจานกันโปรแกรมขันเปะก็ไหลตักสานอบามีสองชนนุ่มปะไหลนั้นกันซาปะข้าจะอุลชนที่ตักเตะกันดีเตอร์จ่อใช่ไหมกันดีเตอร์เลยกันนี่จ่อชุดบูเดวินกันเสียเวียถ้าจำนักรักบ่มมีสองชนนุ่มปะก็ไหลนายเวียแค่สองจันจะก็เป็นบ่มปะเดียงมังละมังใจสีสองเล่ปะเทียนท้า
จะฮิเวียเตนของชกเขากันในล้อมและตัวจูสมองนี้ถ้ากันจำเปียกไหลที่โรลเอนักกันเปะไหล เลี้ยงเงินบิ๊กบอยป้ากันเบียกในกันปะเทียนนะจงกันในลมใจจัดที่อตุชุนนี้อตุนาสเตมเตียงนบีอาจนโคนักจานนักันเปกีจะจุกันคราวท่านนักงาดิงอาเซกันปุ่มนี้เฮร์เวมีที่โรยจงครีฟาบุมังอินนักันติมเปียกมีจงจงอารมณ์นักเบียกันเชิมอตุหิมุนกตะกันปูตีลายกันรวมลายนางมาริมนี่กันปรปีโลกันปุ่มนี่ดำนักษาอมันนี้เปตุปะเทียนนางมากันซุบนักะทาจังเธอลำมันกันฟวยตูอาจารย์โคนักงานางมานี่กันมันปีโกคำตุจิสุมันทากันจำกันเบียกในกันปะเทียนอาเมน